còn quả miên nhây phây giờ cái khó nại thô mây thành tao chiếu chụp buồn nhiệt tú quan hiếu của buồn nhiệt chiếu con mày mai như vậy tao phản mày máy keng mai biệt nhiệt tú nhây phây quay sự gì thành ngắm mây mày tung còn buồn nhiệt phây năm mây đu phút mây tung quang buồn nhiệt hiệp nay hiểu muốn hiệp nay hiểu muốn hiệp nay hiểu muốn lại thì sao vô lại thì sao vô lại thì sao đang xin ở bài búa miền àไหนโดฟินเป่าเสียงหย่อนะบัวเมียนไหนบัวไม่นักร้องช้ำหย่อนายบัวอีหยังนายบัวแต่ไม่เปียเต่าไปจุเสียเต่าไม่บัวนายให้บัวเล่นสดเนาะสนับทีมลำถาดของบ้านบางปูล้อนะครับให้เตรียมตัวเลยนะครับงั้นมาแองมาอีเต่าศิลปินอีสานนะสูเวียงแกนใบตะปัวหายเนี่ยหายใบปัวไม่หายต้องใบอะไรไม่ได้หาย2ตัวมันเป็นหวังก่อนซ้อเอียบัวมีตัวเอียสูสูว่าสูไม่เก่งน่ะเป็นน้ำแฝงเจียนเหวสูเชงเนาะแต่เป็นสิ่งท้ายเมียนอันเฮ้ยเนี่ยอยู่ว่าอย่างนั้นโจจุงแต่เราตู้สิบเล่งหางมันป่าจุงน่ะนี่หนูก้องไม่ติดชาร์ตอันดับ1บัวเขียวบัวอ้อยบัวอ้อยโจเมียนจุงอ้อยป่าเมียนจุงอ้อยดนตรีนี่เจ้าแล้วแต่ไฟนี่นะอ้อยโจแต่มันป่าเชียร์นะบัวเชียร์นะมันให้เป็นอาชีพทหารหรอมันป่าเขียวน่ะบัวเกิน100เยสโจซัมติวจุงยัยก้องบัวเรื่องมาต่อยมวงนะเปียมิงพิมพ์ล้อกันอยู่ยูทูบมานี่สูวิ่งแก่นมาซัมติวจุงยัยติวหนังเป็นมวงเซเลื่อนมิงมิงกินติวกับคุมมวงแต่ว่าอันให้ยัยน้อยเบนแต่อีติวจุงบุมังเพลงแรก将头尽当东部草扎烟ไม่ให้เชียนอยู่อย่าไม่เอียรอปุ่นไม่เอียแองจังตูไม่ว่าผู้เอียกองหำไม่เมียนช้ำเสปวดบัวเก่งหำจ้าตายเท่าอีหอยไม่บัวกองเยียไม่เป็นเหี่ยวเก่งไม่เห็นlại nhung đông nay yêu có ý dỗ lông bùn mây đông hai cũng dỗ ai chuồn bùn ý hỏi tia máy hiểu con mây mai xiang thấy trên bao thô đủ chiều mình như chi mày hâm ý oi quang ý ia lạnh béo mây mi cô đông hai ôn đông hai khâu đông hai dấu ai mấy lâu ia hiểu hay gió tu lông ai thấu y nói mây bùa công ia mây bể hiểu kênh mây hề lại hay nhung đông nay yêu có ý dỗ lông phun mây đông hai cũng dỗ ai ruột phun ý nói tia mây hiểu con mây mai xiang
包听见包哦，拖住脚，拖住脚，拖住脚，没事。ไม่ทำเอียอ้อยกวางเยียแหล่งเปียวไม่มีโกโก้ดงหายมุดดงหายเขาดงหายเจ้าตายไม่เล่าเยียเหี่ยวให้จอตุลมโทษดูเจียวโทษดูเจียวไม่ยี่ชีไม่ทำเอียอ้อยกวางเยียแหล่งเปียวไม่มีโกโก้ดงหายมุนดงหายเขาดงหายเจ้าตายไม่เล่าเยียเหี่ยวให้จอตุลงคุ้มวังไงแฟคุ้มวังเต็มแบบเซ่หวังจะออกหวังแต่ถ้าต้องหนาวหวังสักวันนอนอยู่ปูงตัวเนี้ย hãy xách xáchฮะเปล่าเจียงไหน hãy xách xách โอ้โห การแสดงของปังปุโรนะครับให้สแตนบายตรงหลังเวทีด้วยนะครับจะแสดงต่อจากการเล่นสดของพวกเรานะครับผมการแสดงของปังปุโรนะครับปังปุโรแต่ว่าไม่นักร้องอย่าเต่าตัวนี่หรอแต่เสียงเปล่าว่าเพลงสุดท้ายไม่ติวซุงก่อนที่ซุงนะเป็นเสียงซุงเยเฟียสไตล์เหยื่อยูทูบมิงเหยื่อมิงตู้ปยาชุลหาเหยื่อยอดวิวทะลักเลยนะครับยอดวิวใน YouTube นี่200 ล้านวิว200 ล้านวิวตัดเลขศูนย์เลขศูนย์ตัดส่วนเองจากอีนับเลขศูนย์นะ200 วิวหลังจากร้องวันนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็น 2,000ขึ้นมา1,800ที่ซุงใส่ก้องเถาบัวอิวเมียนมีเงี้ยความหมายก้องเถาบัวอิวเมียนนะใส่บัวเมียนหมายไม่ซ้ำไม่ถึงแม้มาไม่ซ้ำน้ำกั้วอันบ่าเหยียดน้ำกั้วอันนี้มาเมียนได้ซ้ำแล้วนะเอาบัวเงี้ยฝิ่งเมียนนะอีสานนะเมียนหลุนเมียนฟ้าใต้อย่าก้องเมียนหวาดโสเจี๋ยมาแต่บัวโกแต่ปานใส่ก้องแต่ป้าเนี่ยอันไหนบัวจ่าแต่บัวเงี้ยฝึกช่วยเนี่ยบัวเงี้ยลูกหลานก้องแต่เมียนหวาหรือเนาะที่ส่วนก้องเถาบัวเมียนนะศูนย์ห้ำจ่าขนาดบุ้มบังบัวอิวเมียนไม่กองอีจันบัวเยี่ยมให้น้องกัวai bùa trâu mây yên xuống hỏi báo tiêu dung bún mây tú ngoan bùa dù nam cha làn thanh lát máy tung quang tỏi bùa lồng giỏi tai cảm run nhiều máy tung yêu bùa nhảy miên phì máy tung đi sổ lốm chúa tai phản máy hỏi con bùa mây bịa nhiều thô bùa kế quăng chuối bút cha chăm trên cha em chát bút tỏi có yêu té mà ôm cụ phút phá kịch mãi tôm cha phan bùa nái nằm tỏi thô bùa yên du nằm tỏiไม่ตุกปีโซลงชั่วใต้ผ่านไม่หอยกองบัวไม่เปลี่ยนเหี่ยวโทบัวเก๋กวางสุยบุญจ้าช้ำเจ็ดจ้าเองจัดบุญต่อยก็เยี่ยวแต่มาองค์กูฟุดฟ้าเก่งไม้ต้มชาฟันบัวนายนำต่อย
thô bùa kênh quăng dưới bún cha chăm trên cha anh chát bún tỏi có yêu te má ông cú phút phá kịch mai tốc cha van buồn ai nằm tỏi thô bùa yết chú nằm tỏi thô bùa yết chú thành tỏiโอ้โหไหนประชาสัมพันธ์ไตโอบัวใหม่พวงมาลัยบ่บัวหมายไตพวงมาลัยเป็นกำลังใจปุ่นบัวนักร้องตัดตุโยอ่ะเดียวอ่ะเอาจุดเฉาเยี่ยเจียงหัวอ่ะนะเท้าเจียงหัวโลเดี๋ยวนายเฟียนติวจุงนายยิงจุงได้ห้างหนูเนี่ยติวอ๋อเยอะการหมายเอกลักษณ์อีกันเนี่ยโอ้ยังแต่เฟียแต่ปุ่นบัวเมียนหัวต่อยห้ามจ๋าตุงบอจ๋าตุงแจงจ๋ายังติวจุงนะอาจารย์สูเนี่ยจุงในเหวบัวอิวเมียนอ๋ออีจันเนี่ยจุงเนี่ยเหวอิวเมียนนายะเอาเปล่านายะแต่แนะนำตั้งเอาบัวในนั่งดนตรีอ๋อไม่โลฟินนะบัวหิวเนี่ยโลฟินเนี่ยหิวเนี่ยอาซานเซรีอาเซงเซรีเนี่ยบัวหิวจริงเหรอนายะแนะนำตั้งโอ้บัวใหญ่มือกีตาร์อิวเมียนนั่นนะมือกีตาร์พักการหัวน่ะนี่เทวโลญานนะโออ่ะทางไม้เต้านะเต้านะนินไม้ค่ายเพลงนี่กันไม้ค่ายเพลงไม้สังกัดศิลปินหนอนเต้านะถ้าเต้าไอ้ป่าจูงนะบางจะเนาะครูวงแค่เบ้งไปไหนอ่ะทำไมเต้าเอ๊ะเต้านั้นตุงแนะนำฮะถ้าเต้าหิวตุงเต้าเต้านั้นบุญเยซุปเปอร์สตาร์นี่เหวตอนตุ้ยเนาะคิดจังนะตุ๊กหวังนี่จุงเดี๋ยวทำไมเต้าสูเวียงกันต้องแนะนำแล้วเต้าเอ้าว้าวบัวยังเมียนโอไปกันหมดแล้วบัวยุ่งเบียนไม่บัวจะหายบัวยุ่งเบียนไม่บัวจะหายยุ่งบัวยุ่งเบียนยำเดายำตะปูไม่ต้องมาคู่ยุ่งเมียนไม่เอ้ยเลยโจไม่ยานไม่ปันใจไม่ต้องโจโตสวายบนเมียนบัวอยู่เมียนเต่าไอ้จูห้ำจ๋าไม่ต้องบอดจ๋าอยู่เมียนไอ้จูต้องเหี่ยว
面，套套有毒康家，当家有面，套套有毒周龙，有面，面龙爱用爱做，听家有面，也中一也有，就发就过干有，就发就过干有，就发就过干，破本有面，发就过干有，就发就过干有，发就过干，我有面也中有面。À, bài chắc vừa là tôi cho vừa lộng hiểu vừa mãi yêu chun giúp cháu nhận buồn vừa càn yêu tú mày tung là cũ ôi yeah yêu biên hoa yêu biên tao tao yêu tu hâm trả tóc trả yêu biên yêu tu tô yêu biên miệt lùng mày yêu ai tu hình trả yêu biên ya trống kinh bia chiao yếm phát yếm cô căn hiu yếm phát yếm cô căn hiu yếm phát yếm cô căn hiu yếm bùa bên yêu biên yếm phát yếm cô căn hiu yếm phát yếm cô căn hiu phát yếm cô căn bùa yêu biên ya trống phát yếm cô căn hiu yếm phát yếm cô căn hiu yếm phát yếm cô căn yếm bùa bên yêu biên yếm phát yếm cô căn hiu yếm phát yếm cô căn hiu yếm phát yếm cô căn bùa yêu biên ya trống yêu biênนะแองไม่ตัวแกงข้างนอกไม่ยึดต่อศิลปินเอาโอเคอ่ะ ใบปัวใบเบยมันอัลลูอ๋อสุดยอดอ่ะ ลืมแนะนำตัว อ่ะเหมือนกันคู่เหมือนกัน เดียเหี่ยวอาลูเนาะอาลูภูลังกา อ่ะ แนะ ไม่ นำ ธ ค ร น รม อื่ ดาน หมดลืม วันนี้พี่ใหญ่พี่ใหญ่นี่โอ้เป็นทุกอย่าง ต้อง ประชาสัมพันธ์ที่เจนใครที่หาเบอร์โต๊ะไม่เจอให้ไปติดต่อที่น้องนักเรียนที่ใส่ชุดนักเรียนนะครับใครที่มาถึงหน้างานแล้ว ถือตั๋วโต๊ะจีนแต่หาโต๊ะไม่เจอ ให้ไปติดต่อที่น้องที่ใส่ชุดนักเรียนนะครับผมเดี๋ยวขอเคลียร์ไว้ที่แป๊บหนึ่งนะครับต่อไปจะเป็นการแสดงของน้องๆบ้านปางปุเลาะนะครับในชุดแสดงลำถาดนะครับจะมีการแสดงอยู่2ชุดด้วยกันนะครับมีนักแสดงตัวน้อยๆมาด้วยนะโอเคครับชื่อดีๆลูกนี่นะโอ้อุตส่าห์แต่งตัวมาตั้งแต่กี่โมงลูกตั้งแต่กี่โมงนึกไม่ออกไม่เป็นไรอันนี้เป็นชุดการแสดงของบ้านปางปุเลาะนะครับได้แสดงหลายที่มาแล้วนะครับเป็นชุดแสดงที่สร้างชื่อกับบ้านปางปุเลาะเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเป็นชุดแสดงลำถาดนะครับย้ำอีกทีแล้วกันนะครับใครที่ถือตั๋วบัตรโต๊ะจีนนะครับที่หาโต๊ะไม่เจอนะครับให้ท่านถือตั๋วบัตรโต๊ะจีนเดินไปหาน้องๆที่ใส่ชุดนักเรียนนะครับทางน้องๆจะนำท่านไปหาโต๊ะของท่านนะครับผมสาวพร้อมยังโอเคนักแสดงพร้อมยังSia con nhất trong mây mưa Sia con nhất trong mây mưa Tôi cháu nên của mây mưa tú nhẹ phai Giang phai và kinh thương Hai tao còn lưu nhau Nhẹ kinh
tao tài nam yêu đương giang tao tài nam như điện liêu mây dầm thầm hay đau mây chia tay tình người ai thao phai tại cháu mây cuối địa đô hắm cháu mây xìa tuổi địa đô hắm cháu mây xìa tuổi mới thấy tuổi mới tú kê mồ yếm kia nòng làng tay cao quang chủ miệt xìa tuổi cao tua liễu mấy ôi ruột kẹo tua liễu mấy ôi ruột kẹo với cháu tình kẹo xiết yểm hay đau mây chiếc tai tình người hai bao phay tại cháu mây cuối địa đô hắm cháu mây xìa rưỡi địa đô hắm cháu mây xìa rưỡi mới thấy phụ tuổi mới tú ghê mồ yếm tia nòng lá tai cao quang thủ miệt xìa rưỡi cao tua liễu mấy ôi ruột kẹo tua liễu mấy ôi ruột kẹo mà cháu tình chào xiết yểm hai đau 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 mà cháu tình chào xiết yểm ขอเสียงปรบมือให้กับนักเต้นเรานะครับ จบการแสดงชุดแรกไปนะครับ เดี๋ยวจะมีการแสดงชุดที่สองนะครับเป็นการแสดงผสมผสานนะครับของอิวเมียนแล้วก็เป็นของจีนด้วยผสมผสานนะครับเอามาก่อนเสียดาเอาขึ้นเลยคนซ้อมไม่ได้เหรอโอเคพูดภาษาไทยนิดเดียวนิดเดียวโอเคคนเมียนเหรอนี่เป็นคนเมียนอ๋อดาวเวียนเยอะจะไปก็เยอะไทยเมียนเยอะบอกเยอะจะก็ที่ร้านอยู่ยังไงพิธีกรตู้ไฟหน่อยไงงานไปหนูเด้อเสื้อไปก็เสื้อไปยังก็เสื้อไม่เป็นเล่าเลยยังปุ๊บไปแล้วยังให้ลำขอโทษครับการแสดงชุดที่สองนะครับพร้อมแล้วสาวมา弯的根麻哟，大呀靠在大树上啊，活泼的鱼儿游呀呀游呀游在清水塘，美丽的山茶花呀，开呀开在高山上啊，白的姑娘脸哟，哎呀圆呀圆家家啦。白白的脸蛋青纱妆啊，苗条的身段俏模样哟，温柔的时候啊，像像月亮哟，热情的时候啊，像太阳。
山上的男人我不爱呀，一心要只爱呀，看呀看家郎哟，看家郎。弯弯的藤蔓哟，爬呀爬在大树上啊，活泼的鱼儿游呀呀游呀游在清水塘，美丽的山茶花呀，开呀开在高山上啊，白的姑娘圆哟，哎呀圆呀圆家喊家啦。白白的脸蛋青纱妆啊，苗条的身段俏模样哟，软弱的时候啊像啊像月亮哟，热情的时候啊像啊像太阳。山上的男人我不爱呀，一心要只爱呀，看呀看家郎哟，看家郎。弯弯的藤蔓哟，爬呀爬在大树上啊，活泼的鱼儿游呀呀游呀游在清水塘，美丽的山茶花呀，开呀开在高山上啊，白的姑娘圆哟，哎呀圆呀圆家家啦。โอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับนี่เป็นการช่วยแสดงของน้องๆบ้านปังปะเลาะเดี๋ยวก่อนขอถามนิดหนึ่งว่าชื่ออะไรกันบ้างทำไมเต้นสวยขนาดนี้และเก่งขนาดนี้อ่ะชื่ออะไรกันบ้างแนะนำหน่อย สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอารยาแซ่จ๋านะคะ ชื่อเล่นชื่อปอยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอลิสลาแซ่จ๋าชื่อเล่นชื่อข้าวฟ่างค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ใจปรีชาวัฒนากุล ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ ชื่อเมียนชื่อก้อยจอยค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงดิธิตาใจปรีชาวัฒนากุล ชื่อเล่นชื่อแพรค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกนกวรรณแซ่ลีชื่อเล่นชื่อบีชื่อเมียนชื่อฟาร์มเบ่งค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญากรใจปรีชาวัฒนากุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อฝ้ายชื่อเมียนชื่อว่าฟาร์มจอยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพิมพิพาแซ่ลีนะคะ ชื่อเล่นชื่อเบียร์ชื่อเมียนชื่อว่าไหนเม่งค่ะ อ่ะเหลือตัวเล็กชื่ออะไรครับลูก จันทาวัฒนาจุ จันทนาไกยุ้ยชัดๆทำไมไม่ออก จันทาวัฒนาชื่อน้ำหนาวค่ะ อ๋อฟังไม่ออกครับเอาเป็นว่าจันทรักษ์ใช่ไหมลูกโอเคครับ น้องใช้พลังเยอะไปหน่อยก็เลยพูดไม่ออกเหนื่อยนะฮะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะครับผมเก่งมากๆครับอ่ะลำดับต่อไปขอเชิญอาจารย์เจตนะครับเป็นพิธีกรในช่วงถัดไปนะครับ ช่วงประมูลนะฮะประมูลชุดเบี้ยนนะฮะ
โอเคปุนบัวใบปัวปุนนึงบัวนั่งร้องโอ้บาจุกิเมียนโทใบปัวปุนนึงบัวหลังจริงซ้ำอ๋อยันห่างคู่ยังไปยังดูยันว่าบางทีที่ได้ห่างเอเชียมันเตชิได้นั่นได้เดินมาต้องชงเดินมาชงยี่ไม่ก็มาชงนี่ยอมเบิ้ลร้อนเลยหรอก็จ่าอ๋ออันนั้นเนาะอันนั้นเป็นบัวยมน้ำช้างยมน้ำช้างยมน้ำจะโหเซปุนบัวมาหมันนุ่งแกงควางมาหมันช่วยเจนนางหยิดช่วยเจนเลยหางด่างโอไม่บวมแกนุ่งยันยิ้มหางแกนุ่งยันหรอยิ้มมันโยเซียนเนี่ยบ้านน้ำจะโหเป็นเหยียดน้ำช้างต้องอ่อยปุนบัวเหยียดสูงไม่ป่วนเสาเจนประมูลประมูลบัวอีหมวนเหล่งเจนยี่ไม่อีเตลุยเสาอีเตโหได้ปูนบัวจ่องเจ็บประมูลยี่เจ้าเซไม่หายุงเอียดเหยไม่หายุงเอเล่ฮานอพ่อแม่ปูนได้เตียนบัวหวังด่างโอประมูลยี่เจ้าเซเหล่งเจนยี่ซ้อเหยียดเตลุยฝ่าใต้กองถมเตลุยเจียกรเหยียดชินบาทหรือว่าเสกองฮัตเต้าพูดเหยียดชินสูงปัวเลยอีบุญเจียกรปูนเลยบัวโอมเต่าแต่เย็ดเต่านี่ก็โอ้ยปุ่นเหยียดชินบาทโอบ่าเหยียดสาวปุ่นฉางสาวเหยียดอีปัวสิกองฮัตเต้าโอ้ฝันแต่ลุยสวยงี้อ้อยชาวเจ็ดชาวเจ็ดสายอ้อยตุ้มแต่ลุยเอาไม้ญี่ปุ่นแปะเงี้อ้อยเนี่ยแปะเงี้ชินเงี้เหยียดชินหยีแปะบาทโอเคสกองนี่ปุ่นเหยียดชินหยีแปะบาทกันเต่าของเขาโอมจะเยอะลงปุ่นอย่าหวานมาปุ้นยี่หวานเหลือเยี่ยสาวเสียบเนี่ยเยี่ยปัวเจ้าปุ้นเองเหรอตู้เยี่ยหวานแต่เปียกปุ้นเยี่ยมูลนิธิฮันนอเซจิวทงปุ้นบัวเมียนบัวหิวแต่เตียนฮันนอเยี่ยมแนะนำเจ้าโหเป็นบัวประมูลเยี่ยช้างโอประมูลเยี่ยจังโหฮันนอบัวโทชิงโอเยี่ยจุ้งดองเทงจองจุลุยมาอีเตลุยชาวอีเตโหโทชิงแต่เย็ดเต่าน้องเกาหลีน้องเกาหลีโอลินเตเย่เต่าน้องพิมพ์คุณบงหรือว่าตะฟามเต่าน้องอ้ำเฉาน้องเจ๋งโทชิงกว่าเวทีแรงจริงแรงจริงหรือบุ้มเตนายแบบจำเป็นโอเคแต่โชว์ตัวดังโชว์ดังเดินโชว์เลยครับเดินโชว์เลยกางเกง2 ตัวนายหรือว่าหนงเมียนหนงปัวชงใต้อะไรหนงปัวชงใต้รุ่นใต้อันนั้นปุนบัวมังเต้าปวดลิ้นเตอีเตโหเยอะปวดจ่วยให้ดีเยอะอ้อยลงอันนั้นตั้งปุนช่างบัวประมูลอย่างชุดเด็กขาดังโซเจนโอเคโซเจนดาวขากลางดังโอเคโซเจนมาโด่งดังแองไม่อีเต้าตรงถึงเจนมาอีเตลุยมาอีเตลุยไม่น้องพิมน้องพิมคุณโบงิเซียคุณบงเซียเยี่ยมหายโทษชุดจะลุยเนาะโทษฝากฝ่ายชาวจีนเกาหลีโทษสาวขอสาวหน่อยครับโอเคโทษเดิน1 รอบใบบัวต้อนรับเกาหลีสาวน้องพิมใบบัวโซเจนน่ะปุณวัมังดังโซเจนปุณวัมังดังอีเตลุยนั่นแต่อีเตลุยช่วยให้นายหรือบัวนงบัวชงได้นงบัวชงได้ใจหนงจักใจหนงเครื่องจักรเกาหลีหล่อเงี้ยนิ่งจูเจนหล่อให้บัวหล่อแต่ลุยจูเจนหล่อให้ถ้าเต้าอร่อยนะก็ได้ไม้นะเนาะเตยน้องพิมพ์นิ่งจ่วยนี่นิ่งจูเย็นจูปุ๊บจ่วยปั๊บบัวเสียตอนถ้าเต้าดงหายโกยังเจ๊รวยจึงยังจูปุ๊บตางโหลวะหรอเตยจูปุ๊บจ่วยปั๊บโอเคถ้าเต้าจิวทงบุญบัวหิวเตะลิ้วเพ่งจิวทงบุญบัวหิวกองได้เตยหยัดซูงบัวประมูลตายบัวประมูลตาย
งานโอมเจมีขายดาวเปียมูลนิธิเปียบริเวณมูลนิธิอิวเมียนไทยหรือในแต่งานตาแองหลงยังบุญเยยินจงกันอยู่ว่าเจเปียเต้าเยาบัวฮันนออโทบัวอย่าจุ้มเป็นเหี่ยวชาเถงเจนออกไม้ป่วนประมูลในแต่อีแต่ลุยเองชาวเจนอย่าหากางอีแต่โหออกฮันนอปุ่นน้องเกาหลีโทว่าโทเมียนมัวก้องแต่ว่าจิ้วเมียนมัวโทเมียนมัวชาวเจนประมูลก้องแต่เดียนว่าดังโอ嚟自都關耶穌啊，面冇大參加，而家隨之諗在啊，就都知啦係盲面白族啦係啊，而陣นั้นมันแต่ลุยอย่างตอนลุยชามเสียตอนลุยเป็นเสื้อคลุมอ่อนหนงผัวลุนตายมันจะหนงจ้างสงตายถ้าตาเอาหลงเนาะอย่าจุ้งลำใจประมูลโอแรงจริงช้ำ โอเคฮัตต้าประมูลตู้ออยปุ่นอยากฟังคู่ชาวเกาหลีชาวเจนน้องพิมพ์โอเคใยอะไรนะอ๋อเป็นเสื้อใยกันชงอ๋ออันนั้นเนาะเป็นเสื้อใยกันชงจวยให้จูเจนยั่วเย็นจังโหจูเจนฮะเนาะยั่วเย็นจังโหจูปุ๊บล่างปั๊บอ๋ออันนั้นเนาะจวงเย็นจังโหจูเจนเนาะเสียวปุ๊บอ๋ออันนั้นเนาะว้าวสรรพคุณดูน่ายาวไม่บัวอาจจะแข่งเจ้าประมูลไม่บัวอาจจะแข่งเจ้าประมูลโอน้องพี่มาชิงเด็ดเดียนเชิญชวนพี่น้องร่วมกันในการประมูลด้วยลุยหย่อยไห่ช่วยกันประมูลด้วยนะคะ เสื้อตัวนี้ สวยมากเลยค่ะ ดูจากหน้าตาคนใส่ค่ะ ขอบคุณมากครับมังลิวหางน้องพิมพ์ก้องเนาะมังลิวช่วยให้ลุยอย่าช่วยเมียนทุกอย่างเมียนอย่าช่วยใจยังไงช่วยยังไงอีเต่าต้องช่วยไปในบัวไม่ได้บัวมาโอเคอีผมหลักคู่บัวโอตอนไหนอีเต่าไม่ลืมนะฮะสองหนุ่มยืนนั้นก่อนนะฮะโอเคบัวแต่ประมูลอันใดดังเสียตอนนี้ดังเป็นอย่างตอนนี้ดังเสียดังเป็นอย่างดังเสียดังโอเคประมูลเสียเย่น้องพิมพ์สู้แต่รุยห้างจันหนูกองเนาะโซนงใยกันชงโซได้นงปัวรุ่นแต่โอช่วยก็จูเจนมีขาดาวอย่างตู้จูเจนฝ่าวที่ไหนอย่างตู้จูเจนมีการเบียวอย่างตู้จูเจนบุญยอมอย่างดูเย่มีหายอย่างตู้ฮันแน่นอฮัตตาอลงการเด็ดเฮงเจนประมูลโอเคแรงจริงว่าประธานมนตรีประธานมนตรีแองก้องได้เย็นอธิบายนั่นแต่ลุยเย่นั่นแต่ลุยเย่จะโดดังแต่ด้วยนะว่าบัวเมียนโตตาบัวเมียนโตตาหรือว่าทำมือมันแต่ญาตินะเพื่อประมูลแต่นะทุกบาททุกสตางค์เปียกบัวเมื่อที่ครับผม เปียกบัวเมื่อที่หรือโจยุงต่อตาแทงบัวเมียนบัวต่อยหางนอโอบัวแทงยิ่งจ่าประมูลแทงยิ่งจ่าประมูลว่าจูอิมวนบัวฝุ่นก้อนตู้เหยียดแสนนุ่มอย่าแสนได้ยาวก็หรอกยังบังตะกอมด่างนะอย่าแสนตัวยังเป็นโอเคฮันนอบัวพร้อมที่จะประมูลว่าน้องพิมพ์ซุ้มเตะเสียตอนยังลุยดังช่วยให้เป็นเสื้อกั๊กแขนกุดเสื้อกั๊กแขนกุดเสื้อคลุมเริ่มต้นเจียกรเหยียดชินบาทเหยียดชินบาทเจียกรเหยียดชินบาทมาหาเต้าอ่อยหลงนั่นแต่ลุยเหยียดชินบาทโถสุกบัวฟ้าสุกบัวโอ๊กฮะฮัตเต้าดูแกงมาอยู่ไฟสุกบัวเหยียดชินบาทโอ้ฮาโปงเหยียดชินบาทโอเคสุกแกเหยียดชินบาทบัวเทงหมั่งแกเห็นโอสิก้องอัตันบัวซูงหรือว่าเยี่ยหมั่งปวดนอป
กว่านี้อ่อยแต่เย็ดเต่าในบัวปุนเหยียดชินบาทหรือว่ามังกาไม่ให้เต้าสู้ยังไฟ หาเต้าสู้เลยไหม ให้เต้าสู้ยังไฟกองโอมแต่ลุยสวยเยอะลงเยอะตุ้มแต่ลุยเยอะปุนกระช้ำให้เต้าเองอ่อยปุนเก่าช้ำเหยียดชินบาท ขึ้นครั้งละ500อ่ะ ขึ้นครั้งละ ชินหือ 500เปล่าเปล่าเย็นจุน 1,500 บาท 1,500 บาท ใครรับ1,500ละสู้ไหมครับ 1,500 บาทใช่ไหม 1,500 บาท ฟ้าวยืนจุนแปะโอ สู้ไหมครับสู้ไหมครับ แปะโอเคยมปูนี้สู้ยังไฟบัวเต้าอ่อยสายยังไฟจิกรชินอมเดจิกรอีมาเงินปูนเดาชินยะ เส้นหูจะลอยขึ้น ชิน นะ ยะมาเต้าสู้ยังไฟโอ เส้นหูนะ จวยหาโอฮักหาปะเจียอีชิน ซิน อี 2,000 ชิน 2,000 เอา เอา อี ละ ชิน เอาละ อีชินเนี่ยฮะโอเคกันปูงนี้กันปูงสู้ยังไฟสู้ในอีบัวสาวอะโอ 2,500มาให้เต้าสู้จะไฟ อ๋ออีชินมาเห็นไหม อีเส้นหูอี อ่ะ เส้นหู ไม่เนาะโอเคเดาสู้บัวเดาสู้บัวอีชินโอเค 2,500 เดาดูว่าอีชินแรงจริงแรงจริง เดา แรงจริงเดาดูซิว่าเสื้อลายสกอตว่า อ๋อ ก่อสู้นะบัวโอเคอีชินอีชิน 2,500 ฮัตเต้าเองสู้อยู่ไฟ ปูสู้เนี่ยปูสู้เนี่ย เสียตอนอ่ะหมวยเสียตอนโจหิวแต่หมายปุ่นเอาสู้เจนสวย 3,000สู้ไหม ฮะบัวจีน โอ้สุดยอด 3,000 from USA thank you so much brother บัวจีน 3,000 บัวจีนเอ็มหาเต้าสู้อยู่ไฟเอ็มหาเต้าสายอยู่ไฟบัวจีนสิก้องฮัตเต้าเองปุ่นเกี่ยวช้ำสู้บัวอยู่บัวสาวโอบัวจีน บัวซิน เยียด มีคนสู้ไหม3,500 บางเทงบางเก็บบัวฮัตเต้าสูงบัวสู้นอกกันเดบัวบัวจีนอีบัวจีนกะหาดูสู้ หามาเนี่ยหามาเนี่ย กะหาว่าประธานคนนี้ เยี่ยมหวังกว่านะเยี่ยมอย่างนี้ไอ้ฮะ 35บัวจีน โอ้ รองอดีตสวงโอเคบัวจินเอาบัวจิน 4,000เฮ้ยเฮ้ย 4,000 4,000 โอเคเอา thank you so much brother เย้จิน นี่สูงกว่านี้ไหมครับ เย้จิน เย้ ว่า จิน สกอตเต้าสูงบัวนะโถบัวเย้จินเยือดเย้จินไหนมีมือตรงไหน สู้เนี่ยขอสู้เนี่ย เย้จิน สู้ฮะสู้ อ๋อมันจะหลอกหรือว่าพนักงานดูสูงบัวเอากะหา มาเนี่ยมาเนี่ย เย้จิน 5,000 brother 4,500 Brother, never give up. Never give up. Give up. Never give up. Never give up. ยาชินนะ ทางนี้ไปครับทางนี้ไปครับ USA ยาชินไปแล้วยาชินเย็ดยาชินอี สูงจะเปิดอบยาซินไม่ต้องสูง ยาชินมาตะบุญนะฮะยาชินบัวโอเคใบบัวแรงจริงแรงจริงแรงจริงเนเตะก็ตะนึกว่าเทงหมายเนเตะลุยห้างจางประธานมนตรีกองนอเนเตะสูงงานเปียบริมือที่ปุณประธานมนตรีแรงจริงได้เตียนต่างได้ต่อประมูลต่อ แรงจริงอกอาจารย์ว่าเต้าก่อนไปต่อไปต่อหรือสาวสวยคนไหนไม่รู้นะครับ ครับ ในนามของมูลที่ยูเมียนไทยขอบคุณมากนะครับ แรงจริงซ้ำแรงจริงซ้ำ งานเปียกเบอร์มาที่ โอเคอาจารย์ว่าเสียจุ้มเตะน้องพิมพ์จู้ตุ้มเปียชินเนี่ยพูดมากันน้องเกาหลีพูดไปอ้อนเตี้ยๆพูดไปอ้อนที่สุดเอา นิดนึง ไงกองนิดเดียวเนาะ อีจู不用陪我 give up never give up โอเค เริ่มที่ 3,000 เลยไหม 3,000 เลยไหม ขอเริ่มที่ 3,000 เลยใช่ไหม เพราะน้องเกาหลีนี่ ใช่มันระดับโกอินเตอร์ใช่ไหม ใช่ ต้อง 3,000 ดังทั่วโลก โอเคได้เอ้า บัวซิน เริ่ม 3,000 ขอเริ่มที่ 3,000 นะจีกอนบัวชิน จีกอนบัวชิน we start 3,000 บาท we start 3,000 บัวชินอีซานไปเจียล้อซานไปผมใจออกซานไปตามแปะ ซานซิน
姐夫，三千，你话姐三千哦，拨千300-400啊，拨千就讲300-400呢？对，8-9对对对，ให้กองชินโอเคฮันนาบัวจึงก่อนบัวชินไม่ฮัตเต้าจังตอนไฟไม้เต้าเมียนมัวโออเทงประมูลนักเตะลุยหวยเอกตอนยานแต่เปลี่ยนมูลนิธิบัวชินไม่ไฟโอ บัวชินเขาเรียนกันก็เรียนก็เน้นเกาจบปยาชินนะเขาเรียนเอา เจเจบัวชินไม่เต้ายิงไฟโอบัวชิน 3,000 3,000ครับ บัง 3,000 แก้ปัดได้โอเคแรงจริงบัวชินแต่เย็ดเต้ากออยิงดาวนิ่งสู้ปัวแรงจริงแต่ลุยรวยให้ออก กิ้งสวยฮะ จูเจนอากอนะสวยไอจูเจนอากิ้งสวยหายออกฮันเดนอโอเคฮันเดนอบ่ายนัดดอกอสูงปัวออกสูงปัวนิ่งจิกรออกปัวชินบาทเทงจิกรฮันเดนอไม่หันเต้ายังไฟ ให้เต้าสู้เนี่ยไฟ ไม่เต้าสู้ยังไฟโอปัวชินลายหางอย่าตายอ่ะหนูจิกรหยันนะออกไม่ยังไฟโอปัวชินยืดใบปัวยังไฟจังตอนยังลุยน้องกะหรี่สู้จะได้ปัวชินอีมายังไฟโอมังโตจิวเยี่ยมซิงหวังกว่า เอ้มาอย่าฟ้อกินเขาเรียกไทยนักก็เรียกกับสู้โสดยังไปเหมือน ปะเจียปัวชินโอเคปัวชิน 3,500 thank you brother thank you so much thank you I love you ให้เราอยู่ yeah thank you โอเคแรงจริงนั่นเต้ากอน้ำตายหมางเลยเมียนฝั่งนะยังไม่กลัวตายนิ่งปุนปัวชินมาหาเต้าไฟโอไอ้ไม้กระเต้าไฟไอ้ไม้กระเต้าไฟโอ มึงเตะลุยได้ไหมตัวเดียวในโลกโอ้ ใช่ใช่ ตัวเดียว ไม่ ใน จะ โลก เตะฮะเยี่ยมนั้นหนุ่มเดียมไม่จะเตะฮะต่อไม่กระเตะฮะโอเคปัวชินยืด เดี๋ยวชินมาอย่าฟ้อ ปัวชินอีปัวชินปัวโอเคแรงจริงโอ้แรงจริง thank you brother thank you so much โอเคฮันเนาะบัวอีเต้าตรงบัวตู้เย่ปุ้นช่างบัวตู้ระฝาตาเชงชาวเจนในบัวกาฟังโอเคฮันเนาะน้องบัวเองเจียได้เตียนถอยเราได้อีแล้วน้องโอ้โซดังยืนใกล้ๆนี่ก็ได้โอเคน้องอีเต้าโอเคน้อง2 คนเดินเข้ามาข้างหน้าเลยครับนายบัวเมียนโหเมียนเยโหนงปัวโจใต้ ลงปัวโสดแต่ อย่าฟินหังอย่าจุนงปัวยับ มาสินงปัวยับยัดเย็น นั่นลงปัวทรงไง นงปัวชงนั่นบัวนงปัวโจใต้ลงปัวโสด จะเย่นงปัวชงได้มาเย็นชงยินนักกะเดียมาเย็นชงยินนักกะเดียฮันนอนทำแต่ในบัวปุนกว่างเจียโหชิก้อนเย็ดเตยเย็ดชิ้น อย่าชินหน่อยอย่าชิน เย็ดชิ้นเจียก้อนเย็ดเตยเย็ดชิ้นเป็นโหบัวเมียนโห อย่าทบประมวลด่างตัวเนี่ยอย่าขอรับราคา ได้อย่าเกี่ยวหน่งเนี่ยไปเยอะเยอะไปหนูว่าหนักน่าจ๋อ โอ้เป็นยุคไอ้ยับตัวเย่ยับตัวเย่โอเคบุญเย่ประธานมนตรีสตาร์ทให้ 1,000 บาท 1,000 บาทมาให้เต้าสู้ยังไฟเหยียดชิ้นเหยียด ไหมครับมีไหม ไม่ไหม มาอย่าไฟโอ เหยียดชิ้นอีเมียนโหเหยียดชิ้นมาเต้าสู้เหยียดชิ้นปัวโอเค ขอบคุณครับ ตู้เหยียดเตยเนี่ยตัวที่2มเตโอไม่ตุ้มเตโอ ครับ ตัวที่2เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลยเจนเย่อาจารย์ประมูลตู้เตเมียนลุยเฉาเจนจังตอนลุยเจนสิตอนลุยสิก้องบัวออยแต่ฉัดบัวครับฟังเซียวเจนเป็นชิ้นระลึกไปครับฟังน้าอ่ามเจนเซียวเจมังโทษชิงตัวเยโอแล้วบัวจะได้ฝากแต่ฉัดบัวครับต้องฟังพ่อน้องไอ้มาเหยียดเตโหไอ้มาเหยียดเตโหยังหมั่งแต่ก่อสู้ตัวอย่างเนี่ย สิก้อนเหยียดชิ้นมีนังเย่ สู้ที่นี้ โอเคสิก้อนเหยียดชิ้นมีนังโยเตโหเหยียดชิ้นไม่หาเต้าnhư phảiหาเต้าsungปัวหาเต้าเด็กเก็บประมูลsungปัวเหยียดชิ้นมาnhư phải ô อย่าชินหรออย่าชิน hả bằng
trái măng bèo bố mày vai ô Việt Chín chỉ con Việt Chín Việt Chín ô năm mươi miền hồ ở rồi hay rồi hay มีใครลดราคาไหมครับอย่าชินนะอย่าชิน มาฮะโตประธานวันดีเอียเริ่มคนแรกไปเริ่มคนแรก โอเค เหยียดชินเหยียดมาอย่างไรโอ้ได้แองบุญกับสามเตะเหยียดชินอีเหยียดชินบัวโอเคนั่นแหละจริงแล้วบุญบัวใบบัวกับเขาเจนการประมูลโอ้บัวประมูลจบอ่ะบัวใบบัวแรงจริงโอ้แรงจริงก่อนแรงจริงซ้ำโอเคให้เราบัวตะกางตะกางเชิญนัดเราได้ประธานมนตรีบุญตะกางเชิญโอ้ต้องกะลีสัจเจนน้องพิมพ์แรงจริงเราประธานมนตรีบัวฝ่ายใดสาวเจนน้องๆครับทางฝั่งสองคนยืนตรงกลางเลยครับโอเคโอเคน้องอีกคน แรงจริงซ้ำบอกว่าเมียนหัวต่อย น้องอีกคนนึงยืนข้างโอเค ตั้งบัวเองมาอย่ายุงโอเองมาอย่ายุงแต่ปนเมียนตู้ประมูลเป็นในพาสปอร์ตที่ยาวที่สุดในโลกโอเค ผ่านพิธีปลุกเสกเรียบร้อยโอเคอันนั้นแรงจริงซ้ำอันนั้นโอเคฮันนอเองโทรไปปัวยืนสุนปุนนั้นได้เปียเต่าตอนจะเสียโอโทรไปปัวปุนันนี่ปัวไหนจริงไหนจริงไหนจริงขอบคุณครับไหนจริงไหนจริงโอเคโอเคนะฮะฮันนอเองป้อเจนเวยปุนกว่างจังโหเองป้อเจนน้องช้างเองปุนอีเต่าพิธีกรน้องแจ็คเถาน้องป้ายโอเองแต่รับดำเนินรายการต่อไปขอเรียนเชิญเลยครับต่อจากนี้นะครับเราจะมีรายการของเราต่อเป็นรายการพิเศษนะครับนางแบบและนายแบบกิตติมศักดิ์นะเป็นยังไงกันบ้างครับนั่งกันเต็มกันหรือยังโต๊ะเก้าอี้ยังมีที่ว่างอยู่ไหมครับท่านใดที่หาโต๊ะไม่เจอนะครับติดต่อที่กองบัญชาการได้เลยนะครับฝั่งซ้ายมือของกระผมนะครับมีเต็นท์สีชมพูอยู่ตรงนี้นะครับสามารถติดต่อที่นี่ได้เลยนะครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแปงออนเมนมัวต่อยน้อมเจโหยูบัวเซไมเดินแบบนางแบบนายแบบกิตติมศักดิ์ใช่แล้วครับผมโทษแนะนำตัวเนี่ยบัวเหี่ยวตังหวังตองไฟจันบัวเหี่ยวมัตติกาเต็มสิริมงคลเยยมจึงค้ำพะเยาเตะจินด่างเผยจ้วยเซยมนะจิงไฮยมเราซิบหลางเอียต่างจันหวังทวัชชัยสันสวัฒนายมบ้านไทยพัฒนาอำเภอเวียงแก่นจิงไฮเตะน้ำจะโหเซนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์หนูบัวพร้อมบัวใหม่แนะนำฉางเซเวปุนเพื่อให้บูชนียบุคคลหรือบุคคลตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จและมีกิจการต่างๆได้มาเปิดตัวและร่วมกิจกรรมซึ่งมีอีกหลายท่านนะคะที่ประสบความสำเร็จเป็นปูชนียบุคคลเป็นบุคคลตัวอย่างซึ่งมีอีกหลายท่านแต่นี่เป็นแค่บางส่วนที่เราเชิญท่านมาเปิดตัวและร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะไม่ง่ายเลยนะครับที่เราจะมีโอกาสได้เห็นผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มาเดินแบบให้เราดูเนี่ยมันไม่ใช่หาดูได้ง่ายๆนะครับ1 ปีอาจจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วเราอยากจะให้มีแบบนี้ทุกๆปีนะคะดีมากเลยครับก่อนจะเจอกับนายแบบนางแบบนะคะโทก้องเตเตียนก้องเซบัวเมียนไหน
บัวเยเมียนเซฮาฮานออ่าหมายจองจุเพราะว่าหนูบัวเดินไหนหนูบัวจองจุหมายแบบว่าบัวโลหอยเนี่ยจองจุเอ็นชาวบัวอีจันบัวเมียนเนี่ยเสียงโจตายแบบเมียนประยุกต์เนาะบัวเมียนน่ะหมายความภาคภูมิใจโทก้องเจียนว่าที่เรามีชุดที่สวยงามนะคะโดยเฉพาะปักที่เป็นผ้าปักที่เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของเราเองเมื่อสมัยก่อนเด็กผู้หญิงอิวเมียนทุกคนจะถูกสอนให้ปักผ้าให้เพื่อโตขึ้นมาก่อนแต่งงานว่าที่เจ้าสาวจะต้องปักผ้าเป็นนะคะเพื่อทำกางเกงให้กับตัวเองฉะนั้นผู้หญิงทุกคนต้องปักผ้าได้และปักผ้าเป็นนะคะแล้วก็ส่วนเครื่องประดับนั้นผู้หญิงชาวอิวเมียนจะใช้เครื่องประดับเงินแท้ในงานต่างๆเป็นที่มาของคำว่าไม่มีไม่ใช้ถ้าใช้ต้องเป็นเงินแท้เท่านั้นนอกจากนั้นชาติพันธุ์อิวเมียนยังใช้เครื่องเงินในวิถีชีวิตประจำวันเช่นวัยแรกเกิดเราจะใช้เครื่องเงินติดเป้อุ้มเด็กหรือว่าหมวกของเด็กทั้งผู้หญิงและผู้ชายส่วนวัยกลางคนเราจะใช้เงินแท่งเป็นสินสอดทองมั่นและเงินเหรียญเพื่อทำพิธีมงคลต่างๆวันสุดท้ายของชีวิตเรายังใช้เครื่องเงินเป็นการหมายถึงว่าก็ใช้ประดับแต่งกายนะคะในวันสุดท้ายด้วยเนาะแล้วก็มีอีกประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือใช้ดูดสารพิษออกจากร่างกายยามเจ็บไข้ได้ป่วยได้ด้วยค่ะใช่แล้วครับผมขอขั้นเวลานิดนึงนะครับผมท่านใดที่เป็นเจ้าของรถนะครับอีซูซุนะครับบอใบไม้ต่อเต่า4394จังหวัดน่านนะครับท่านไปขยับรถของท่านด้วยนะครับโอเคค่ะให้ไหนน้ำเจ้าโหบัวปวางเฉาตรงบัวเยเมียนนายแบบนางแบบซาวพร้อมนะคะโอเคค่ะนางแบบคู่ที่หนึ่งคุณวิมลวรรณพัชรวานิชเดินคู่กับคุณบุญญานิชเดินคู่กับคุณบุญญานิชแท้เต็นคุณวิมลวรรณภูมิลำเนาจังหวัดน่านมาในชุดผ้าปักด้วยฝีมือภูมิปัญญาของชนเผ่าฟิวเมียนแบบประยุกต์ซึ่งเป็นเจ้าของร้านลายเงินงามแรงบันดาลใจมีความชื่นชอบเครื่องแต่งกายชุดชนเผ่าอิวเมียนตั้งแต่เด็กได้แรงบันดาลใจจากเสื้อยุคปัจจุบันตัดออกมาให้ใส่ได้ทุกโอกาสเครื่องประดับเงินแท้ที่คุณวิมลวรรณใส่นะคะจะว่านนะคะทรงปุ๋ยตกแต่งด้วยเงินแท้และกำไรเงินลายโบราณลมดำขัดเงาคุณบุญญานิชเป็นครูชำนาญการพิเศษหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปโรงเรียนจุมปรีวนิดาพรเทศบาลเมืองน่านบ้านภูมินทร์เป็นคณะกรรมการชุดก่อตั้งมูลนิธิอิวเมียนไทยและเคยเป็นรองประธานมูลนิธิอิวเมียนไทยเป็นผู้ร่วมเริ่มงานมหกรรมอิวเมียนโลกและเป็นพิธีกรงานมหกรรมอิวเมียนโลกตั้งแต่ครั้งที่1จนถึงปัจจุบันซึ่งเป็นพิธีกรเมื่อเช้านี้นะคะคู่ที่สองนะครับคุณคงฤทธิ์รัตนไพบูลย์เจริญเดินคู่กับคุณวรรณการเจริญนภารัตน์เจ้าของกิจการโรงแรมคงการ์เด้น2 สาขาคงการ์เด้นบ้านจัดสรรชานเรซิ่งเรสซิเดนต์ร้านค้าสุภวรรณและเจ้าของสนามแบดมินตันแรงบันดาลใจชอบลายปักเยี่ยวเมียนที่เป็นเอกลักษณ์ของเมียนเครื่องประดับร้านเพนซิลีนายแบบนางแบบคู่ที่3คุณคณพจน์นารานิพัฒน์กุลอย่างจันทิมเดินคู่กับคุณภกาพันธ์เจนจบอักษรหรือน้องจิ๊บคุณคณพจน์ภูมิลำเนาบ้านห้วยช้างรอด
จังหวัดเชียงราย อายุ 43 ปี จบการศึกษาปริญญาโทบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต ประวัติการทำงาน ผู้อำนวยการภาคบริษัทสีกรุงโบรกเกอร์จำกัด อาจารย์ฝึกอบรมของสถาบันประกันภัยไทย และเป็นอาจารย์ฝึกอบรมของบริษัทสีกรุงโบรกเกอร์จำกัด มาในชุดอิวเมียนประยุกต์จัดทำโดยแม่ก้อยบ้านห้วยฉางรอด คุณภกาพันธ์เป็นคนผ่าตั้งจังหวัดเชียงรายนะคะ ปัจจุบันทำงานธนาคารเกียรตินาคินนภัทรจำกัดมหาชน มาในชุดอิวเมียนประยุกต์ที่สวยแบบเรียบๆสวมใส่ง่ายและใส่ได้หลายโอกาส ผู้ที่ 4 นายอนุสรณ์ฟุ้งนิติรัตน์ใสเดินคู่กับคุณวิชุดาว่องวัฒนวิโรธปุ้งลายหินแซ่ฟงคุณวิชุดาอดีตผู้สมัครสสจังหวัดลำปางเขต 2 อาชีพปัจจุบันประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จังหวัดเชียงใหม่ กรรมการมูลนิธิอิวเมียนไทยรองประธาน SME จังหวัดลำปางกรรมการหอศิลป์จังหวัดลำปางกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยมาในชุดราตรีจากห้องเสื้อยามมี่สหรัฐอเมริกา คุณอนุสรณ์ภูมิลำเนาบ้านจอมแขวนจังหวัดกำแพงเพชรหน้าที่ทำงานเคยเป็นสมาชิกอบต3 สมัยอดีตผู้ใหญ่บ้านเกษียณอายุราชการการศึกษาจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมธิราช ต่อไปผู้ที่ 5 คุณสุรชัยโคสิตประภาดาต่างจันเหลียว เดินคู่กับคุณสิริพรโคสิตประภาดาฝูงฟาร์มเสี่ยว คุณสุรชัยเป็นเจ้าของกิจการทำทองค้าส่งอยู่จังหวัดน่าน มาในชุดเสื้อกล้ามผ้าทอ แต่งด้วยลายปักมือ พร้อมด้วยเครื่องประดับสร้อยคอห้อยจี้หัวใจทองคำแท้ คุณสิริพรเจ้าของร้านสกุลเงินจังหวัดน่าน มาในชุดเดชหางปลาแต่งด้วยลายผ้าปักมือ ประดับด้วยสร้อยคอเสี้ยวพระจันทร์พร้อมกับกระเป๋าเงินแท้ คู่ที่ 6 คุณสมชายรุ่งรัชตะวานิชยะตั้งเย่าหลีเดินคู่กับคุณกมลแซ่เตินตั้งจันยงคุณสมชายเจ้าของกิจการดอยซิลเวอร์ประกอบกิจการเครื่องเงินจากจังหวัดน่านอดีตประธานมูลนิธิยิวเมียนไทยมาในชุดประยุกต์สูตรคอจีนตกแต่งด้วยลายปักยิวเมียนสวมใส่ได้ในหลายโอกาสมาพร้อมกับจองเป็นอุปกรณ์ที่ชาติพันธุ์ยิวเมียนนำมาใช้ประกอบพิธีมงคลในวาระต่างๆคุณกมลนักธุรกิจผู้ริเริ่มบุกเบิกเครื่องเงินในจังหวัดน่านเมื่อ 40 ปี และท่านยังเป็นผู้นำพาช่างเงินจังหวัดน่านไปถวายงานในวังศิลปาชีพจิรดาปัจจุบันท่านทำร้านทองธนพลและร้านอาหารรีสอร์ทชุ่มภูคารีสอร์ทอำเภอปัวจังหวัดน่าน และคู่สุดท้ายคู่ที่ 7 คุณคนึงนิดรัตนไพบูลย์เจริญหรือคุณเจี๊ยบเดินคู่กับคุณกุณกรรัตนไพบูลย์เจริญหรือคุณดุลทั้งคู่เป็น CEO เจ้าของธุรกิจบริษัทเลมอนอินเตอร์เทนจำกัดและโรงแรมเชียงของพาราไดซ์อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายคุณดุลมาในชุดแต่งกายอิวเมียนแบบดั้งเดิมพวกศีรษะด้วยผ้าปักตกแต่งด้วยเครื่องเงินแท้ส่วนคุณเจี๊ยบมาในชุดแต่งกายอิวเมียนแบบดั้งเดิมพร้อมกับผ้าคลุมไหล่เงินแท้ที่สวยงามที่สวมศีรษะเป็นผ้าพันศีรษะแบบดั้งเดิมตกแต่งด้วยเครื่องเงินแท้ส่วนกางเกงที่ใส่อยู่เป็นงานปักมือที่ละเอียดและสวยงามตัดเย็บเป็นกางเกงสวมใส่ง่ายสวมใส่ได้ทุกโอกาส
เครื่องแต่งกายคุณเจี๊ยบได้รับการสนับสนุนจากอาจารย์วิไลพรแซ่ลีอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย ทั้งหมดนะคะคือนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์เป็นปูชนียบุคคลที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในชีวิตสวยงามค่ะทั้งเครื่องแต่งกายทั้งอาชีพของเขา那也总是懂阿ต่อบัวก็คือตรงหรือบัวไม่หรือบัวเง่กงแฟนใหม่หรือบัวเง่ธุรกิจอย่าตู้เจ้ากงอย่าไม่เมงเตาลงเง่ในเตเซปุนบัวตู้กวาดตู้หิ้วตู้แรงจริงนายแบบนางแบบช้ำ Want your skin on my skin just one last time. If I can't have you, babe, I don't want nobody else in my life. So darling, please pull me closer. This is the last time, make me count down, baby. Yeah, darling, please pull me closer. It's not over until it's over. ขอบคุณนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์ทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติในเวลานี้ค่ะ Sometimes it's just not enough when you try side by side. น้ำโซนาบัวเปรียบเป็นรายการพิเศษโอ้มันรายการพิเศษบุ้มหวังนะจิตซุ้งเมียนบุ้มหวังนะนั่นนำจองนะนางงงจองโดยปกติแต่ว่าบัวปวดนางงงจองนี่จะเจี้ยนี่มันจะฮะนะนั่นนี่เป็นสีนะสีเผือกหน่อมนะเหลียวนั่นนี่เปลวเจนยานนั่นเจียนยานเนี่ยเจียนยานลีนะไอ้มาเจนว่าอย่างไรพลอยคริสตัลเกรด 3A เป็นพลอยคริสตัลเกรด 3A ลีนาแนะนำจองนะแต่ว่าฟันเป็นงงจองนะหาเราอัมป่าเยี่ยมป่าเปี้ยมจีนนะเปี้ยมป่าก็อัมป่าแนะนำจองนะเปี้ยมเพเจียวนะอันดอมผู้ว่าเปี้ยมแนะนำจองเข้าใจอ่ะนะอันดอมท่านผู้ว่าเปี้ยมนำจองก่อนลีนาแนะนำโฉนะบัวใต้ประมูลประมูลแนะนำจองบัวเริ่มต้นมาเจียเนาะนี่จ่าจีนเดี๋ยวเริ่มต้นนี่จ่าจีนนี่ป้วนเจเยิมอีวันหืมนะเฮียสมชายก้องนี่ป้วนอีวันหืมป่าสิก้องบัวประมูลเกาซ้ำนายตรงว่าจีดังอีวันหืมเตนอนินเจ้าเปียบุญยกุยนะมหากรรมนายดูนี่ว่าป้วนว่าหังนี่หนุ่มกวนจวนนะเลียเหลวเตนะเซคุณเปียบรู้ในที่ลีน่ามาลายมังกรอาจารย์เราคุ้มกองน้ำมันยันลายมังกรยังซื้อเก่งจ่วยก็ไหมหรือยังไม่เหโหนำจองนะเริ่มต้นอีวานเชียด27,000เริ่มต้นอีวานเชียด27,000นับ1โทษเต๋อจิ๋วเดียวโทษแต่โตเป็นสิวเจียวเดียวยำหมังปัดหัวสิวจะยำจริงก่อนยำหมังปัดกูเดียเมียนราคาอยู่ที่27,000นะคะเริ่มต้นที่27,000มีใครให้27,000ครับ27,000ยูสิเกมหมังปัดมาใช่ไหม
มาเนี่ย ตาจู่ มาในใส่บัวยี่หมังปัดเหรอ อีจันว่าเมียนหัวจังหยัดเส้นหางยัง มันอย่างเส้นหางเหรอ ถ้าไหนเนาะมันเป็นยุ่งถ้าที่ตั้งถ้าเต้าสนใจเนาะแต่ติดต่อตัวเนี้ยอ๋อถ้าไหนไอเหี่ยวอย่าจูนอ๋อบัวไอปุ่นจังโหอย่าจูนสิก้องไม่เต้าเหี่ยวนะบัวเซียวเจียด่างหรือที่ตั้งถ้าเต้าสนใจเนาะกะหาแต่ติดต่อบัวตัวเนี้ยอ๋อ อันไหนอ่ะเอ็งเฮยจูโดแนะนำจองเหรออีหวานเสียทินอีหวานเสียทินมาใช่ไหมโอ้ถ้าบ้านไม้เนาะซุ้งปัวอย่าตู้เดี่ยวตู้โอ้เพราะยังได้กว่ายี่หมังกว่าหรอมาใช่ไหมโอ้มาnó xâyซุ้งปัวตัวเนาะอ๋อnó xâyอย่างเส้นทางxây hành khung như thế nhá ถ้าไหนมันเป็นยุ่งหนูบัวตัวเจ็ดหมั่งแต่ว่าเสียจ่วยยังเป็น อ๋อจะเก่งก็กวัดจองน้ำตาให้หนังดอกหายอ๋อท่านดูว่าเซียวเจนยาหนำหมายพวงมาลัยคนเสียจ่วยขนาดไปอ่ะขนาด Lay your head on my chest just one last time. If I can't have you, babe, I don't want nobody else around. So darling, please. นำจังโหอ่ะอลัมเถาอ่ะตรงอลัมเถาจังโหตรงบัวตู้กวัดเสียจวยฟาวท้ายแต่ปนบัวหมั่งอีมวนเจเป็นซ้ายเสียจวยเงี้ยมวน โอ้ยเสียงมาเจียเต่าตัวเจียเจียเต่าตัวเจียตาโกก็ตาหมังเสียจ่วย คณะกรรมการพร้อมมาไฟออก ประกาศออกแต่ว่า ถ้าเต้าแต่ว่าถือบัตรโต๊ะจีน5,000 บาทถือตัวของท่านไปเอาเครื่องดื่มที่ข้างๆเป็นร้านข้างๆ5,000 บาทจะได้เบียร์อยู่เบียร์ยาวนะครับเบียร์สิงห์5 กระป๋องครับแล้วก็บัตร 10,000 บาท10 กระป๋องท่านสามารถเอาคูปองของท่านเนี่ยไปเบิกเบียร์ได้เลยโอ้ก็ซานก็จะไม่เชียร์ออกกล้องไทยถ้าจานลำวงแตกเนาะนึงไงเชียร์เจ๋งยังนึงหนูก็เชียร์ซ้ำถ้าเต้าตัวว่าสวยว่าปียาชินนะก็ชินฝ่าแมงไฟเสียพ่อยาชินฝ่าแมงว่านะไม่มิงว้าแมงว่านำร้านปุ๋งยันเต๋อว่ามันดาวกระเทนไหนเจาะติ้วตัวโยเจาะเบียร์ตัวเนี้ย นั่นแหละเดี๋ยวว่าด่างบัวปอดเสียจวยบัว
เดี๋ยวขอพูดภาษาไทยนิดนึงนะครับผมมิสยูเมียนอินเตอร์เนชั่นแนล 2025 นะครับผู้ที่จะประกวดได้คือต้องมีอายุ 17 ปีถึง 30 ปีขึ้นไป เป็นเพศหญิงโดยกำเนิดนะครับมีบิดาหรือมารดาเป็นเมียนสูง 155 เซนติเมตรขึ้นไปนะครับมีความสามารถในการพูดหรือฟังภาษาเมียนได้ มีภูมิลำเนาไม่ว่าอยู่ที่ประเทศใดก็สามารถที่จะประกวดได้นะครับต้องไม่มีประวัติอาชญากรรม หรือประกอบอาชีพที่ผิดกฎหมายนะครับเป็นผู้ที่มีสุขภาพดีไม่เสพยาเสพติดไม่เป็นโรคที่สังคมรังเกียจนะครับและต้องเป็นคนโสดไม่ผ่านการสมรสหรือไม่ผ่านการเลี้ยงพิธีงานแต่งหรือการใช้ชีวิตคู่ฉันสามีภรรยานะครับไม่เคยตั้งครรภ์หรือคลอดบุตรแต่อย่างใดนะครับ ส่วนเงินรางวัลที่จะได้รับนะคะชนะเลิศอันดับที่1ได้เงินสดจำนวน 10,000 บาทพร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้รองชนะเลิศอันดับที่1ได้เงินสดจำนวน 7,000 บาทพร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้รองชนะเลิศอันดับที่2ได้รับเงินสดจำนวน 5,000 บาทพร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้รางวัลขวัญใจมหาชนหรือว่าขวัญใจยูเมียนมิสป๊อปปูล่าโหวตได้เงินสดจำนวน 5,000 บาทพร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้ซึ่งขวัญใจยูเมียนเราจะนับจากพวงมาลัยซึ่งท่านใดที่ซื้อพวงมาลัยเราจะนับจากจุดที่ซื้อพวงมาลัยเพราะฉะนั้นท่านใดชอบสาวงามเชียร์สาวงามท่านใดให้ดูที่หมายเลขของเขาที่อกแล้วไปซื้อพวงมาลัยตรงซ้ายมือของดิฉันนะคะแล้วแจ้งกับน้องๆว่าซื้อให้สาวงามเลขใดเขาก็จะลงตรงนั้นแล้วเราจะนับคะแนนจากตรงนั้นนะคะเปียเฮี้ยวเนี่ยก้องเตเมียนว่าไปพวงมาลัยเนี่ยเจ้าบัวไม้จังโหปุนหมายหรือบัวสาวพวงมาลัยเนี่ยบัวสาวยืมว่าหมายเนี่ยจังโหสิก้องไม่บัวไม้ปุนถ้านอมถ้าเต้าเสียจวยจุดจังกันอย่างเงี้ยเลขนัมเบอร์ฮะยุ่งอย่างเงี้ยฮะยุ่งเลขหรือนอบัวหมายเนี่ยเมียนก้องเยี่ยมหมายแต่ปุนถ้าเต้าหรือบัวเจี๋ยเจนบัวว่าหรือนอเท้าจังโหตั้งหรือบัวฝาวใต้อย่าหลอกนออยู่บัวก็เซโอ้เท้าจังโหปุนพวงมาลัยเนาะไม่บัวสิงใต้เจ้าแต่ปุนไม้น้ำมาให้จันประเทศจะออกหรือไม้เจียงเนี่ยฟ้าวเจียงวัวก้องอดปุ้นหาเต้าอดปุ้นหานอมนัมเบอร์แล้วจุก้องเอาบัวมจู่เจ๋งจังโหแต่สาวเจ๋งไปเจ๋งกันแล้วตั้งเอาบัวหยุดจุ้งดุยแต่ปุ้นสาวงามรอบเนี่ยนะมีสาวนะจะด่างเหนือหนงจังโหเล่าจะด่างออกเนี่ยนะเอาบัวหมายนำจังโหเขาหมายปุ้นหาเต้าเอาบัวจังหรือบัวหรือบัวฝาวเช่นเนี่ยนะดูว่าโยคะดูว่ากับจังเดี๋ยวบัวย้ำปูนะบัวเอาบัวกันพอบจังเหลียงทางบัวมันแต่ปุนเสียจุยขนาดบัวหมายปุนอีจุนเต้าจุนเสียจุยชั่วตาเจียบเต้าก้องจังเดี๋ยวบัวเย่เจ้าโหลหลิวเนาะบัวปุนะหลิวแองตาเย่จุนเนาะหรือบัวแองฟ้าวใต้บัวประกาศผลหลิวเจงเจียวเสียเต้าน้อมจะโหเสียเต้าบัวแองปุนฉังหรือบัวปุนพวงมาลัยฮังเนาะปุนอีจุนฮังบัวซ้ำแต่อีจุนฮะมาอีจุนทั้งออกมาอีจุนแล้วว่าปุนบัวทั้งนอจุกันเตมาเตอีจุนมาหลิวหลักเกณฑ์การให้คะแนนตัดสินกรรมการหรือว่าหมั่งให้หยงหรือว่าให้นอปุนคะแนนเสียจวยเซหรือว่าหมั่งบัวจองจุหมายจองจุไอหมายบัวแย่ซินจังไปจังไฟบัวแย่เอเลยหลิวอันสาวเจนเฮียนฟังจวยฮะหลิวตรงเท้านี่ก้องเยว่าหรือแองก้องความเป็นอิวเมียนเนี่ยหมั่งโดยรวมก็ให้ฮานอกวาดนินเป็นเมียนก้องกัตพันธ์เต้าย่างฝาวแต่กวาดเชียงเลยหมั่งกวาดหวังก่อนนั้นเซเมียนนะขนาดนะคะแนนแต่ทุกโจนี่โอ้ขนาดสาวงามอย่าอารามพร้อมนอบัวโทเอาปุนนักร้องเป่าติวจุงด่างหลิวเนาะหลังจากนั้นบัวจะได้พบกับสาวงามทั้ง10ท่านขนาดปุนเวลากับนักร้องน้องเกาหลีนะคะน่าผู้หวังติวจุงสาวยิ่งปูอย่าเต่าอย่าติวจุงเธอเสียงปุนนักร้องแต่อยู่จุ้งไม่หมดเตาไอ้ตั้งเปล่าหรือจุ้งแต่ว่าปุนสายสีจุยอีจันนะจุดเย็น
แล้วว่าเมียนเสียจวยยิมก็หาวิธีช่วยเจ้าฝ่าวิธีแต่อย่างผู้หญิงจุ่มเมียนมาตอนมังกวางเจ้าโฮเซ่把一地中也把掉然后的话导引部把掉来进地中有头香香到西南一种茫茫游面เสียตอนจุยเก่าหอแสงเจียเต้าเจียงใต้หมายฝังชั่วตายไปยันโจตูเก่งเก่าไม่บัวเจียเต้าเก่งเสียเจียงพอบัวเสียงยังเมียนเก่งตรงเหี่ยวกับเจียนเดียวเบี้ยวเยี่ยมนายช่างเฮต้องลุ่นหัวเตะเฝ้าตายเฝ้าจูเยี่ยมเจียน้อมมุงอย่าปวดเท่าจอเจียเหลียวเสียงยังปุ่นบัวเย็นเยี่ยวเหยียดจุ้มก่อเยี่ยวแป้งอ่อนคู่เยี่ยมจอนยันจอนเจียมเจ้ายุงอย่าเจียวเหยียดจุกน้ำเหี่ยวโตเสวยอย่าควายยังเจียเหลียวเสียงยังตายเท่าตายเหลียวจวนเปียวปุ่นจวนเท่ายาจัวเท่าเตี้ยยังบัวแองมันกว้างให้เต่าฝีหันตาเต่าแพงในที่ในที่เจียเหลียวเสียงยังปุ่นบัวเย็นเยี่ยวเหยียดจุ้งก่อเยี่ยวแป้งอ่อนคู่เยี่ยมจอนยันจอนเจียมเจ้ายุงอย่าเจียวเหยียดจุกน้ำเหี่ยวโตเสวยอย่าควายโลยังเจียเหลียวเสียงยังตายเท่าตายเหลียวจวนเปียวปุ่นจวนเท่ายาจัวเท่าเตี้ยยังบัวแองมันกว้างให้เต่าฝีหันตาเต่าแป้งแรงจริงแรงจริงวันประมาณเนี่ยประมาณจะบางเพียงเสียจวย3เสียจวยแรงจริง依然มีหวังต่อยิ่งปูเจ้าเยี่ยมเป็นบ่ต่อยอาชิงปางติ้วจุงมิงหลิวหลอนป่าอีจานเองอ้อยเปล่าปุ่นเป็นบ่ต่อยจุ้มวางเวจูอีจานได้ไม่เมียนช้ำติ้วจุงได้เหี่ยวลงเที่ยวแองกว้างยีห้อยน้อยมวนมวนจังเท้าจังเท้าจังเทียนเมียนมัวเจียต่อก็เยอะเวยลายเต้ยปูงลุนจางสุเปียวมัวต่อยเชียนเชเลยเก่า
mai tay gió mấy quăng giật ly hồi chẳng hồ ya lông miền múa chiếc buông dung tay tháo cắp đôi quăng tỏi hơi tu quăng chiến thế lô hai yếm hồng nín chó phun thai phun y thôi miền múa cắp đôi ô mây bùa yếm lóng nhà xa yết choáng mùa tỏi bùa y chăn yếm lóng nhà phai bùa kén lâu hay lại tỏi mấy quạt chia nhang thắm dù miền múa yếm co keng hay trắng tháo dạo hoa hồi quật liễu miền múa mây hiếu tu bùa mai hay nói chinh hay phăng quang đồng hai lời có sẽ hiếu chú chẳng mùa tỏi mây tu quang khoang bùa chia càng cho em phăng quang tiêu dùng ấy nè ở dầu ôn ở có chiêm với dâm nhiệt của nền phiến tiêu dùng tài lồng hiếu em quang nọ thì thôi xe lồng hiếu ở tu tay quang miền mà tỏi chúng dâm nôm bùi tu tay bà chúng cun miền mà tỏi mò họ tiêu dùng ấy kinh cùng hoàng nhéขอบคุณค่ะแรงจริงโอโอ้ไม่บัวยำลงยาซาขอบคุณยาจวนมัวตอยบัวอีจันยำลงยาไฟบัวแกงเล่าให้ไหลตอยไม่กวาดเจียยังน้ำจูเมียนมัวยำโกเก่งไห้จังเท้าเจ้าว่าโอ้อีหอยปวดลิ้วเมียนมัวไม่หิวตูบัวไม่ให้ถอยชิงให้ฟังกวางโดนหายเลยก็เสียเหี่ยวจุจังมัวต่อยไม่ตูกวางควางบัวเจียกางชอแองฟังกวางแหล่งจริงโอแหล่งจริงช้ำสำหรับพวงมาลัยสำหรับดอกไม้แหล่งจริงช้ำ高山云雾绕苍穹，遥想孤云在心中。千里跋涉梦相随，祖辈智慧照前冲后。银水闪烁映山河，才艺倾慕绽风华。遥鼓声声传千古，文化相传永不朽。银水闪烁映山河，才艺倾慕绽风华。遥鼓声声传千古，文化相传永不朽。
是闪烁映山河，才艺轻舞绽风华。有股声声传千古，文化相传永不朽。一是闪烁映山河，才艺轻舞绽风华。有股声声传千古，文化相传永不朽。一是闪烁映山河，才艺轻舞绽风华。有股声声传千古，文化相传永不朽。one two 平安无面膜得到啊，吊钟有天钟phủ bún mì nó yêu tôi tao tôi quảng cái phải về phía này tiêu dù phun bún thao mây mây có mây nhiễm đông hải có hỏi bún mây tôi hiểu mai mai hải rằng con gì mây chẳng thao mây không thao bằng miền hải đảo khung quạt mây nhẹ tông linh mây hiểu con mây dầm hải khung chua mây dầm nai thao đo muôn mây tu qua nhẹ nhẹ hiểu kênh chẳng thao mâyได้หาคุยกันไปหรอใครร้องได้ช่วยกันร้องครับอย่าจะเก่งมุนอย่าจะเก่งเขาอย่าจะเก่งหอยท้อปุ่นไม่จดตาอย่าห้ำไม่ลงหาอ้อยบัวไม่หิวห้ำไม่หยุดเลี้ยวไม่ให้วิ่งห้ำเต้าย่อไอ้ปุ่นบัวมีหมวดเต่าไปปัวปุ่นก่อต่างตัวออกแบบปัวเยโลโก้ถวยก็ไปปัวปุ่นนี่โนขอบคุณครับปัวเยโลโก้ปัวเยงานอาร์ตเวิร์กเป็นฝีมือของก่อต่างตัวเพจน้องบอลเพจยูเมียนบัวถึงจะแชร์ถึงจะสนับสนุนคอมเมนต์miền hải đảo khung quạt mây nhẹ tông linh mây hiểu con mây dầm hải khung chua mây dầm nai thao đo muôn mây tu qua nhẹ nhẹ hiểu kênh chẳng thao mâyพร้อมกันส่งบัวอย่าจะเก่งมุนอย่าจะเก่งเขาอย่าจะเก่งอ้อยท้อปุ่นไม่จนตายอย่าห้ำไม่ดงหายอ้อยบัวไม่หิวห้ำไม่หยัดเลี้ยวไม่ให้มิ่งห้ำเต้าทิ้งกระเป๋าในที่ซ้ำอย่าจะเก่งมุนอย่าจะเก่งเขาอย่าจะเก่งอ้อยท้อปุ่นไม่จวนต
ta Vì hắm mây đông hai Hỏi của mây hiếu Hắm mây giật liêu Mây hay mình hắm tao Này chính xác không? Vì phía này tiêu dù Vô quân thao mây Mây có mây dâm đông hai có Hỏi quân mây tu hiếu Mai mai hai dần Dìa mây chẳng thảo Đánh chính xác rồi Mây โอ้โหติ๊บแน่นเหมือนกันนะคืนนี้ โอเคอันนั้นเดี๋ยว嚟行酷音哦，土地節嚟行酷音費哦。น้องบุงหมังบวชโอเคโต๊ะจีนราคา 10,000 อยู่ไหนฮะ 10,000 อยู่ไหนฮะ 10,000 โอ้อยู่นี่โอเคอยู่นี่ครับ 5,000 อยู่ไหนครับ 5,000 โซนกลาง 3,000 ครับ 3,000 ข้างหลังแล้ว 3,000 เนาะและหางคุยไฟโอเคคู่ไหนโอเคอีหมวนบัวลมจอยหยันลมจอยฮบออกไปเรื่อยๆโอเคยังโทรไปติวจุงเหี่ยวแป้งออนยี่ไฟเนาะเจียสินด้วยไฟเจียสินเอาลุกขึ้นด้วยกันครับสนุกด้วยกันNhật Bản tiêu dung hả? Nhật tiêu hả? Chốt nhỏ, ok. Mẹ ngon nhé phai, bùa yêu miên bài ngon nhé phai. Lông hiếu đồng hai, tôi quạt em xăm tao. Mày cùng yếm hái đau, mày có hông mây. Bên xìa chuối yếm hay nón lá. Mày tung cánh hoa gạo sâu yê lồng roi sâu muôn buồn miền luôn hải tao tông bên miền luôn chứ mày can tế cắp chuồn tai già tai lo xiang to lồng roi quăng công mày tung hoa lo chinh nhan chúng mấy cao lồng quảng chân bùa như công kể chân bùa như miên tai lục roi pháo dù xuống bùa pháo xuống bùa nhẹ bùa pháo lục cha đạp bùa bùa nhiều khu yếm hai tàu trộm mấy bên số bùn bùa nhẹ hiếu kinh giàu lồng này non chiang do bùa quảng mi mai tụng bùn dấu bùa nhiều khâu lồng lên non chiêm hồ sáu bùa yêu miền phi tai lục roi dấu buồn hỏi buồn buồn miền luôn hải tao tông bên miền luôn can tế cấp chuồn tai chào tai lo xiang to lồng roi quăng công mày tung hoa lo chinh nhan chúng mấy cao lồng quảng chân buồn nhẹ công kể chân buồn nhẹ miên tai lục roi bao dù ขวามือครับขวามือขอมือหน่อยขวามือครับให้เต้าเป็นเมียนสูงโบขวามือซ้ายมือหน่อยครับซ้ายมือหน่อยtiêu thụ đổ nhớ phía cho ta buồn yêu miền số buồn nào
พร้อมกันพร้อมกันไอ้ไม่สุดพร้อมกันโอ้ว่าจะสูงบนเย่บัวฟ้าลงชาหนาวบนบัวเยี่ยวคู่ยังหายตัวจงไม่เป็นจงบนบัวเย่เหี่ยวเก่งเจ้าลงในน้องเชียงชอบพุ่งกว่างมีไม่ต้องปุ่นเจ้าบัวเหี่ยวเขาลงในน้องเชียงโอเจ้าบัวอยู่เมียนฟีใต้ลมจอยเจ้ามวนสูงบัวเย่บัวฟ้าบัวยังหายบัวยังหายม่วนอย่านะนะบัวยังหายโอ้เคบัวยังหายบัวยังหายว่างทุลงในน้องเชียงเจ้าผู้กวางมีไม่ต้องปุ่นเจ้าบัวเหี่ยวเขาลงในน้องเชียงโอเช้าอยู่เมียนฟีใต้ลมจอยเจ้ามวนสูงบนเย่บัวฟ้าลูกชาหนาบนบัวเหี่ยวคู่ยาหายตัวจงไม่เป็นเจ้าบนบัวเย่เหี่ยวเก่งเจ้าลงในน้องเชียงชอบพุ่งกวางมีไม่ต้องปุ่นเจ้าบัวเหี่ยวเขาลงในน้องเชียงโอเช้าบัวอยู่เมียนฟีใต้ลมจอยเจ้ามวนความชุนบัวเยี่ยกงเขตชุนบัวเยี่ยเมียนใต้ลมจอยฟ้าจูลงในน้องเชียงโอเช้าบัวอยู่เมียนฟีว่าไงใต้ลมจอยโจมวนขอบคุณครับ แรงจริงนักร้องบัวอิวเมียนเนี่ยนักร้องเนี่ยเชียร์เนี่ยกิ้งหลงหายเง่อย่าคุมวังหายเง่ให้ไหนนำเจิงโหพร้อมอ่ะบัวตุ๊ปอดเสียจวยอ่ะโอ้จะเก่งอ๋อหวังจงแต่จำติว่าอ๋อโทษทิ้งกรรมการประจำที่ประจำในบนตำแหน่งยีหมวนเนี่ยกรรมการอยู่บนมาอย่าจุ้งเสียเตาเสียลานเมียนคณะกรรมการตัดสินการประกวด Miss Ilmian International ปี 2568 นะครับการประกวดนะคะเกณฑ์การตัดสินนะคะกรรมการดูจากอะไรบ้างนะคะจะมีเกณฑ์การให้คะแนนดังนี้นะคะการแต่งกายของสาวงามรูปร่างบุคลิกภาพความงามของใบหน้าการแนะนำตัวความเป็นอิวเมียนนะคะแล้วถ้าผ่านรอบแรกไปรอบ2ก็จะเสริมด้วยแนะนำแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ที่ตัวเองอยู่แล้วก็รอบตัดสินก็จะมีการตอบคำถามนะคะซึ่งเราจะมีทั้งหมด10ท่านเราจะให้สาวงามแนะนำตัวก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะให้เวลามอบพวงมาลัยตอนนี้พวงมาลัยเรายังขายอยู่นะคะขอให้ทุกท่านสนับสนุนสาวๆเนาะซื้อพวงมาลัยซึ่งจำนวนเงินที่เราได้มาเพื่อเข้ามูลนิธิค่ะเพื่อจัดงานต่อยอดในปีต่อๆไปใช่ค่ะพวงมาลัยนะครับบัวจุ้มเป็นมือต่อยโอตาหมายตู้เงี้ยเราได้มาหยาปูงนะจ่ายปูงนะอีปูงหมายเนี่ยออกอีปูงหมายเนี่ยนะเยี่ยมฟัดปูงตาหมายปูงตัวเนี่ยออกห้างอาจารย์ด่างยูโบก้องเนาะยูโบเซาพวงมาลัยเนี่ยเยี่ยมจุดหมายเนี่ยถ้าไหนบัวหมายพวงมาลัยบัวก้องหมายปนฮานอมฮัตเต้าเสียก้องเจนบัวหมายเมียนหรือบัวอยากเฟี้ยเจียเจนหรือบัวเซาจากน้ำตองเป็นขวัญใจอิวเมียนอย่าเจียงแนะนำจะโหนะแต่หมายมันแก่งตู้อ่ะเราจะก้องเสียจวยมันแก่งฝาเชียงโอถ้าไหนอยู่บัวโทโตกรรมการก้องไม้หาเตาอยู่บัวโตบัวด่างตั้งกรรมการสไตล์โชว์ตัว
คนที่หนึ่งคุณพิมพรรุ่งรัชตะวานิชรองประธานบริษัทดอยซิลเวอร์แฟคทอรี่จำกัดอำเภอปัวจังหวัดน่านท่านที่สองคุณนงเยาว์เนตรประสิทธิ์นายกสหพันธ์ท่องเที่ยว17จังหวัดภาคเหนือเจ้าของบริษัท Euro International ท่านที่สามอาจารย์จันทราแซ่ริ้วหัวหน้าภาควิชาปฐมวัยคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ท่านที่สี่คุณอรวรรณตั้งทีขายุผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทสตาร์ทอัพคับแคร์ท่านที่ห้าคุณธนกฤษฟุ้งกิติกุลอดีตผู้อำนวยการนิเทศติดตามและประเมินผลสพปแม่ฮ่องสอนเขต2ท่านที่6คุณพิสันจันศิลป์วัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายท่านที่7คุณมริวันย่างวัจนะผู้ประกาศและวิทยากรสอนรายการวิทยุ FEBC International ภาคภาษาอิวเมียนในเอเชียแปซิฟิกนี่คือกรรมการทั้ง7ท่านจะเป็นผู้ให้คะแนนสาวงามในค่ำคืนนี้นะคะกรรมการท่านได้ยินชื่อของท่านแล้วท่านก็มานั่งประจำตำแหน่งของท่านได้แล้วนะครับเดี๋ยวว่าอีบัวอีมวนอีเต้าเป็นพิธีกรสายเสียส่วนเยชังอีบัวลงเหี้ยวไห่เยตู้ไม้ป่วนสาวเจนแนะนำวุยเซเดี๋ยวว่าอย่าให้จิ๊บบัวอย่าจุ้งเมียนหมัวต่อยมึงกุ้นเยี่ยมไถ่กัวไฟเยี่ยมไม่กัวฝากกัวมึงกุ้นไต่น้ายไฟหมั่งเจนออนไลน์ว่าบัวมาจิ๋วเจนแง่ไฟเหล่ากัวไฟเจกัวแคนาดากัวไอมาเจียนอมกัวแง่ตรงทุกกองเถาไฟตรงบัวหมั่งเจนแรงจริงอย่าลงเหี้ยวไห่แง่ตรงบัวอย่าจุ้งชาวเจนตรงเหี้ยวใต้โหบัวอิวเมียนแง่วุยจนหอยนะเถาเจียงโหกรรมการอย่าพร้อมสาวงามอย่าพร้อมนายนออยู่บัวโทษทิ้งสาวงามฝ่าเวทีผู้เข้าประกวดสาวงามอิวเมียนปี 2568 หรือว่ามิสอิวเมียน M01 นางสาวลลิตาแซ่จ๋าวเจียวเหมยง่านหรือว่าน้องพลอยน้องเหมยง่านอย่างเจ๊ยี่จับแหงนินเฮียเฟยจับกิโลนินทางเหยียดแปะจับเซนติเมตรนินเจ้ากงเซเป็นฟรีแลนซ์นินเยี่ยมบ้านขุนห้วยไคล้อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายใต้นายเซ M01 M01 จังเจ้าในเงี้เงี้ยฝังจังเจ้าในเงี้จังนัมเบอร์M ยุ่งเลยนะหมั่งฉันด้วยสู่สู่เซตายหมายนี่ก็ได้พวงมาลัยปุ่นนินต้นจะ
คล้ายหลังใต้โอ อันนี้หลังไหนเป็นหลังไฟเนี่ยไม้ฟ้าจะเล็งปวดหางแต่อย่าจุ้งหนังหิวตุอีทอได้บุเมียนเนี่ยจีหลาเจ็บเย็ดอีชินหืมแปะดวดเจ็บเป็ดอายะตุตายหมายโอกาสเยตุตายเยตุหมายโอกาสตานะจะเสียจ่วยยับหน้างานมหากรรมอิวเมียนโลกอายะหายลงเหี้ยวหายตุตายปวงเมียนหัวต่อยบุหยัดจูงก็ยำพนมตะปูงตายยำพนมกัวตายที่จริงไหนปะหยางจังหยางไหนยะปะก้องเอาตาประกวดน่ะหรอป่ายังมาจังโหอีหางยังมาจังโหตายเนบัวเจียรับสมัครผู้เข้าประกวด30 นาทีอายะเจียประกวดอายะก็เลยตู้เป็นคนแรกหมายเลข M01 อีทอยนายโทเมียนหัวต่อยบุหยัดจูงกุนเตเหี่ยวชะเยียเชียเตเยโอแหลงจริงช้ำ ปรบมือนะครับตาใหญ่ว่าเต้าเสียจวยโอนี่บัวเฮลนางสาวเหมยก้อยแซ่เตินต่างเหมยก้อยนี่ยังเจ๊นี่จะหลวดยังพลังหยัดแปะหลวดเสียบเฮียเจ็บฟาร์มนินเจ้ากงฟีแลนโอนินเยี่ยมบ้านหนองเตาอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายใต้โอเต้าM02ก็จังชะโนเวียงแก่นเมียนเป็นเวียงแก่นเมียนโอเวียงแก่นกว่าฟุนถ้าเต้าเยี่ยมเวียงแก่นตื้อโจออยนินออยออนเหี้ยวนินคุณเหี่ยวช้านินเซหมายพวงมาลัยฟุนินโอเมียนหมัวต่อยอันเนี้ยบัวเหี่ยวเมยก้อยเป็นละตังเสียโออีหางอีตุ้งยี่เจียบหลวนหางสายเสียจ่วย M02 เยี่ยมหนองตอหลังเมียนจังหวัดเชียงรายใต้โอปัจจุบันนะเจ้ากงเป็นนักแสดงหนังสั้นหนังเฉาถ่ายคลิปวิถีชีวิตประจำวันเจียกับกันเนช่องเหี่ยวก๊อกก้อยซอยสุดท้ายนะโอจินดังฝะจ้วยคุณชาวต่อยเชวเจ้าประกวดนางงามฮังอินห้อยแห่ให้ก็ตุโซจะนากินเป็นนางงามบ่ให้บจิวบกเงี้ยนางสาวยันเนี่ยอ๋อเซโทบ่มอต่อยอย่าจุ้งว่าเหี่ยวชาปุ่นเตเอียปุ่นเตกำลังใจเอียโอแรงจริงค่ะสาวงามลำดับต่อไป M03 นางสาวกนกวรรณแซ่ลีเลยเหยียนตอนชื่อเล่นน้องขวัญอายุ26 ปีน้ำหนัก48 กิโลกรัมสูง155 เซนติเมตรอาชีพฟรีแลนซ์ที่อยู่ขุนแม่บงอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงราย
nãy tao xỉa rồi ta phàm của tao xe hiểu lấy hiển to nọ đi hiang chế nhì chụp lụa hiáng nín hía phải chụp pet kilo nín hang nhiệt pet chụp cmนี่กงเซฟิแลนซ์เนี่ยโจหรือว่ามาอาชีพอิสระว่าหยงนินเยี่ยมแม่บ้งหลังตายเยี่ยมซิงไฮเตโอ แป่งอ้อนเมียนมัวตอยไอเยี่ยมเมียนบัวเหวหยันตอนไอเยี่ยมแม่บงหลางจีไฮเตะตายโอไอเยี่ยสายเสียรวยหมายเลข M03 อีห้อยหายตายน้ำหุยนะหายนงเหี้ยวหายตะปวงบัวเมียนมัวตอยก็ตายสืบสารบัวแย่เมียนยาเลฟิงก็แต่ก้องบัวเมียนเยว่าทบว่าเมียนมัวตอยเตะเหี่ยวช้าโยแรงจริงช้ำสวัสดีค่ะนางสาวกนกวรรณแซ่ลีชื่อเล่นชื่อขวัญจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพะเยาคณะศิลปศาสตร์สาขาภาษาจีนและภาษาอังกฤษคู่ขนานเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลข M03 ส่งเข้าประกวดโดยหมู่บ้านขุนเมฆบงหมู่บ้านขุนเมฆบงตำบลโชคชัยอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะวันนี้รู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานและก็เผยแพร่วัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของชนเผ่าอิมเมียนของเรานะคะช่วยเป็นกำลังใจให้ขวัญหมายเลข M03 ด้วยนะคะขอบคุณค่ะปรบมือให้สาวงามหน่อยครับ ยังมีอีกค่ะ Hello everyone my full name is กนกวรรณแซ่ลี but you can call me Hwan. I am contestant M03. I am proud to represent the rich culture and heritage of the Yumian people with a heart full of passion and determination. I try to inspire others to embrace their roots and celebrate their unique identity. Thank you for this incredible opportunity to showcase the beauty of our community. Thank you. 大家好，我的中文名字是李艳芳。我是参赛选手 M03，我很荣幸能够代表丰富多彩的瑶族文化和传统，怀着满腔的热情和坚定的决心，我希望能够激励大家拥抱自己的根源，并珍视自己独特的身份，非常感谢这是展示我们社区之美的宝贵机会，请大家多多支持，谢谢。ขอบคุณค่ะนี่คือ M03 นะคะ ตาเฟยว่าเต้าเสียจวยนี่เนี่ยบัวเหวนางสาวพินิดาตระกูลพิทักษ์กิจหวังโฝน้องดาอายุ24ปีสูง163น้ำหนัก55กิโลกรัมธุรกิจส่วนตัวนะครับมาจากบ้านน้ำกิอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนี่พินิดาตระกูลพิทักษ์กิจหวังโฝนะอยู่น้องดาอย่างเจ๊ยี่สิบเฟยอย่างลังหยัดแป๊ะโดยจะฟาร์มเนี้ยเจียมนี่มาในกันเงี้ยธุรกิจยำบ้านน้ำกิทางผาจังหวัดน่านตายแปงออนเมียนบัวตอยยินยบัวเหี่ยวหวงโป
เอียนละเปลี่ยนเมียนสายเสียจ่วยหมายเลข M04 ยะไตจากน้ำกี้หลังมุ่งนานเตโอยะโตโซจบจันครู คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช อินฮอยกี่หายลงเฮียวกอ ตู้แต่ปวางบวมยันหมัวต่อยเยี่ยมนอมหมุยนาย สวัสดีค่ะ หนูชื่อหม่องโฝ นางสาวพินิดาตระกูลพิทักกิจ น้องดา M04 มาจากหมู่บ้านน้ำกิจังหวัดน่านค่ะ หนูจบจากคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชสำหรับวันนี้หนูรู้สึกดีใจและตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้มาพบกับพี่น้องชาวอิวเมียนในงานในครั้งนี้ และหนูรู้สึกภูมิใจมากค่ะ ที่ตัวเองได้มายืนอยู่บนเวทีประกวดสาวงามในงานระดับโลกในครั้งนี้ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากน้องดา M04 สาวน่านคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องชาวอิวเมียนทุกคนไว้ด้วยนะคะ Hello, my name is Pinida Takun Pitakit. You can call me Wong Fo. I'm 24 years old. I'm from Namki Village, Nan Province. I graduated from the Faculty of Education, Nakhon Si Thammarat Ratchapat University. I would like to introduce Wong Fo M04 to the Union people to cheer and support me. Thank you. เอียอยู่เยี่ยมนำกี้ตะปูงตายตุโกแห่อวดเจ้าอยู่จวดเจ้าอยู่เงาป่านยิ่งเหียวจวดเหียวเงาหางเจ้ายิ่งเหียวจ่าเนี่ยโอโทแต่ก่อโทแต่ต่อยิ่งอวมเหียวห้ำแต่เอียเชียแต่เอียหม่องโฟสายเสียจวย M04 แรงจริงช้ำโอโทษใบบัวบนเสียจวย M04 จะมิงเสียจวยตะหุมเต้าสาวงามคนที่5นะคะนางสาวเหมือนฝันเต็มจิรวัตรหรือว่าน้องฝันนะคะอายุ23ปีน้ำหนัก51กิโลสูง166เซนติเมตรอาชีพนักเทคนิคการแพทย์ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลน่านที่อยู่มาจากบ้านใหม่ร่มเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะคะสนับสนุนสาวงามโดยมิสเตอร์เมา USA และบริษัทจูเนอร์เซอร์วิสพร้อมกับบ้านใหม่ร่มเย็นเต้าเสียจวยบัวเหี่ยวต่างลายหินนินเฮียงเจสินิจะฟาร์มแหงนินเจ้ากงยมโรงพยาบาลน่านนินยมบ้านใหม่ร่มเย็นหลังตายแปงออนโอบรวมเมียนมัวตอยเหยียดจูงขับจุนเตยาวนอมุยไอเยียบัวเหี่ยวลายหินเวลาต่างเสียสายเสียจ่วยตะหึมว่าเต้าไฟหมายเลข M05 เยียเยี่ยมใหม่ร่มเย็นลางจิงคำมุ้งพะเยาเตยโอจันไทเสียบัวจันไทบัวเหี่ยวเหมือนฝันเต็มจิรวัตรอีจันยะตู้ยีจะฟาร์มเฮียงยายะโตโซจบคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เกียรตินิยมอันดับ1อีจันโจกงยำเดียเปียวมุ้งนานเตยโอบัวเมียนหมัวต่อยเสียนเนี่ยกะพานบัวเมียนหมัวต่อยยีซินไมชาหนงเฮนไหนเซนงไฮโลแองกะพานบัวเตยาวน้อมบุยเนี่ยเอาบัวเซตู้เทงจาลมจ้อยหนงเฮียวสืบสารรักษาพัฒนาต่อยอดเอาบัวเมียนยีเจ้าโล if not us then who if not now then when กองไม่เจอบัวหลิวฮาเตากองไม่เจอีจันหลิวไฮจันตรงนายเตยสายเสียจุ๋ยน้อมหอยเยเก่งออยหนุ่งเฮียวเทงจาสืบสารรักษาพัฒนาต่อยอดบัวเมียนยีเจ้าโลเยออยเป็นตัวแทนไฟเป็นวัดเตาเมียนตรงตีบัวเมียนเหยียดจุ้ง
เยอไอโจปุนลุงเดียตาเต่าตู้หิวกองอาบัวเป็นอิวเมียนอาบัวไกวแองหมายความสามารถทั้งจากกันเต่าอายาเก่งเสียนกองอาบัวไอโจฮายุงอาบัวจุเก่งหนงชาหนงเฮียวโจทั้งอายาตรงไตสายเสียจุยอีฮอยยาเก่งหนงชาโจปุนินลงเซโทเมียนมัวตอยปุนมวมชาเยโอเชียเตียเยียห้ามเตียเยียอายาลายหิน M05O Good evening ladies and gentlemen I very welcome to the Thai Union and World Union Friendship Festival 2025 I am contestant M05 My name is Lai Hin My full name is เหมือนฝันเต็มจิรวัตร I am 23 years old and am from ไหมล่มเย็นเชียงคำ district พะเยา province I'm graduated with first class honors from Faculty of Associated Medical Sciences and now I'm working at Nan Hospital in the phlebotomy and laboratory department สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเหมือนฝันเต็มจิรวัตรหรือชื่อเล่นลายหินนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลข5หรือ M05 ค่ะตอนนี้อายุ23ปีนะคะมาจากบ้านไหมล่มเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาค่ะตอนนี้นะคะเรียนจบจากคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เกียรตินิยมอันดับ1ค่ะก็วันนี้นะคะรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะที่ได้มายืนบนเวทีนี้หนูขอแรงเชียร์แรงใจจากทุกๆคนด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้สาวงามหน่อยครับขอขั้นเวลาหน่อยนะครับรถ Honda Jazz นะครับรถ Honda Jazz สีเทากอไก่รอเรือรถ Honda Jazz สีเทากอไก่รอเรือ79-25เชียงรายนะครับกอไก่รอเรือ79-25ไปขยับรถด้วยนะครับตำรวจว่าเต้าเสียจวยโอนินเฮลนิยบัวเฮลนางสาวสอนทิพย์แซ่พ่านเปี้ยนเหมยจอยโอในบัวเฮลน้องทิพย์ในตู้ยี่สฟาร์มหยังพลังเหยียดแปะเจ็บเป็ดเฮียเจียบนี่มาธุรกิจส่วนตัวเยี่ยมบ้านตะควันอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายไทยโอนางสาวสอนทิพย์แซ่พ่านเปี้ยนเหมยจ้อยช่วยน้องทิพย์นะครับอายุ23ปีส่วนสูง158น้ำหนัก50กิโลกรัมมีธุรกิจส่วนตัวนะครับมาจากบ้านตะควันอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายแป่งออนบัวเมียนมัวต่อยยี่บัวเหี่ยวเหมยจอยสายเสียจุยอิวเมียน M06 ยี่เปียวเยี่ยมตาดควันหลังอำเภอเวียงเชียงรุ้งจิงไห้เตตาดควันหลังส่งเข้าประกวดอีหอยเอียหนงเหี่ยวช้ำกอตุ่ตุ๊บปัดอาบัวเยจุ้งเมียนมัวต่อยตาจ่าวยีน้ำลุยมหาธกรรมอิวเมียนโลกอีมวนยโทจะบัวเยจุ้งเมียนมัวต่อยเป็นแรงเชียร์แรงใจไออิงพวงมาลัยห้ามเอียเชงเอียเถอเจนโอแรงจริงช้ำโอสวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านคณะกรรมการ และสวัสดีชาวพี่น้องเอียมเป็นโลกทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวสอนทิพย์เซ่พาน หรือน้องไหมจอย สาวงามผู้เข้าประกวด M06 ปัจจุบันอายุ 23 ปี อาศัยอยู่บ้านตัดควันอำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย หมู่บ้านตัดควันส่งเข้าประกวดค่ะ วันนี้รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นชาวพี่น้องอิวเมียนโลกทุกท่านได้มาเยี่ยมชมเที่ยวงานมหกรรมอิวเมียนโลก 2568 และในค่ำคืนนี้นะคะ ดิฉันขอให้ชาวพี่น้องอิวเมียนโลกทุกท่านเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวงามตัดควันด้วยนะคะ ปรบมือให้สาวงามด้วยครับ สาวงามท่านต่อไปนะคะขออนุญาตประกาศนิดนึงค่ะ ทีมงานนะครับทีมงานชรบนะครับผมไปทานข้าวได้ที่โต๊ะ S10 นะครับ สาวงามท่านต่อไปนะคะ M07 นางสาวฟาร์มเฟยแซ่จ๋าวหรือว่าน้องฟาร์มอายุ 18 ปี น้ำหนัก 40 กิโลสูง 155 เซนติเมตรอาชีพเป็นนักเรียนนักศึกษา มาจากบ้านห้วยน้ำเย็นอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายสายเสียจวยตะเชียเต้านีบัวเหี่ยวฟาร์มเฟยแพเจียวฟาร์มเฟยฟาร์มนะนินตู้เจ็บเป็ดแหงนินเนี้ยเฟย7 กิโลนินทางเหยียดแป้มัน10 เซนติเมตรนินเป็นเหาะแซงตัวเจ็ดโซแยนินเยี่ยมห้วยน้ำเย็นหลางจิงไฮเตะแปะออนาบัวเมียนหมัวตอยอายาบัวเฮลฟาร์มเฟยแซ่จ๋าวเมียนบัวเฮลฟาร์มสาวเสียจวย M07 อีฮิตเยกำลังโตโซเอียมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์62จังหวัดเชียงรายอายายำบ้านห้วยน้ำเย็นอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายอายาหวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจอีกเจนเป็นแรงเชียร์แรงใจอีกเจนแรงจริงช้ำสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวฟาร์มเฟยแซ่จ๋าวชื่อเล่นชื่อน้องฟาร์มค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลข7ค่ะดิฉันกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์62จังหวัดเชียงรายค่ะบ้านดิฉันอยู่บ้านห้วยน้ำเย็นจังหวัดเชียงรายขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือค่ะให้กับ M07 ด้วยนะคะตะเป็ดวัวเต้าสายเสียจวยเนนยบัวเฮลปนัสยาอัทวีหงสกุลเจลหมวงเวนน้องหงหยกยังเจ๊จะเป็นยังพลางหยัดแปะหลวดเจ็บหลวเฮียจะเป็นนิมเซเป็นพอแซงโตเจนโซเนี่ยเยี่ยมบ้านวังใหม่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางตายM08 นางสาวปนัสยาอัทวีหงสกุลเจลหมวงเวนน้องหยกนะครับหงหยกอายุ18 ปีสูง166หนัก58 กิโลเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับมาจากบ้านวังใหม่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางอิวเมียนงามร
วัฒนธรรมชาวดอยจอเอียบัวเมียนหัวตอยเอียหวังเวนผู้เข้าประกวดหมายเลข8ตู้จะเป็นทางตายจากบ้านวังใหม่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางสนับสนุนโดยโรงเรียนเกาหลีร้านนาจังหวัดเชียงรายยี่ห้อเยหลงเฮียวกอตู้เด็กกวดบัวเมียนหัวตอยกองโกงกองฟัดกะฮานายโทเมียนหัวตอยเชียแต่เอียห้ำแต่เอียโอแหลงกิ่งช้ำโอสวัสดีค่ะ น้องหงหยกนางสาวปนัสยาอัธวีหงสกุลกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่1มหาวิทยาลัยพะเยาคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์สาขาชีวเคมี สุดท้ายนี้ฝากเชียร์น้องหงหยกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ นี่คือน้องหยกนะคะ M08 นะคะโรงเรียนล้านนาส่งเข้าประกวดนะคะสาวงามท่านต่อไปนะคะ M09 นางสาวปานตะวันเจ้าสกุลชัยหรือว่าน้องเก๋นอายุ19ปีน้ำหนัก50กิโลสูง160เซนติเมตรอาชีพนักเรียนนักศึกษามาจากบ้านเมี่ยนคลองลานอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนายเต้าเสียเซตัดจัวว่าเต้านีบัวเฮลเจียวเกนจอยนี่เหียงเจ๊เจ็บจัวเหียงโตเมียหืมเจ็บกิโลทางเหยียดแป้หลวดเจ็บเซนติเมตรอีจันนินโตเจนโซเน่นินเยี่ยมเมี่ยนคลองลานหลังใต้เยี่ยมกำแพงเพชรเสี่ยวเหลี่ยวเจิ้นเมียนฉงต่งเจียมหยานไม้ปุนจานจุฝีงกิ่งคุมังหมายเสียจวยอวมดอดจะเก่งหังคลองลานหลังเก่งเฮยจิบเหมยบัวเรื่องลือถิ่นสาวงามน้ำตกสูงสวยตระหง่านอยู่รวมกัน6ชนเผ่าร่วมสืบสานตำนานงานอิวเมียนอยู่อนุรักษ์วัฒนธรรมมากมี Welcome to คลองลานค่ะแป่งออนปัวเมียนมัวต่อย M09 เจียวเกียนจ่อยจ้าสุกุลชัยเมียนบัวเหียวอเกนยาตุจิบจ้วยหยังยาโตโซยมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรสวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน M09 นางสาวปานตะวันจาวสกุลชัยชื่อเล่นอเกนอายุ19ปีกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรคณะครุศาสตร์ชั้นปีที่1ส่งเข้าประกวดโดยพี่น้องชาวอิวเมียนอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรพ่อบัวเมียนมัวต่อยแองร่วมเชียร์เป็นกำลังใจปุญเยีย M09 เจียวเกนจอยเตโอแหลงจริงโอปรบมือให้สาวงามครับขอประกาศนิดนึงนะคะรถแจ๊สสีเทาทะเบียนกร7925รบกวนขยับรถด้วยนะคะมีรถจะออกนะคะซึ่งรถของท่านจอดขวางอยู่ค่ะรบกวนท่านไปขยับรถด้วยนะคะรถแจ๊สสีเทากร7925ค่ะขอบคุณค่ะสาวงาม M010 ว่าที่ร้อยตรีหญิงน้ำฝนบุญคำเหมยงิ้งน้องหมิวอายุ24ปีน้ำหนัก58กิโลส่วนสูง165อาชีพธุรกิจส่วนตัวบ้านอยู่ที่บ้านคลองปาร้าอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรเสียจวย M10 ว่าที่ร้อยตรีหญิงน้ำฝนบุญคำเจียวเหมยงิ้งเดี๋ยวน้องหมิวช่างเจ๊ยี่สิบเฟยหยังเพียจะเป๊ะทางหยัดแปะ
รวยจะหืมอาชีพธุรกิจส่วนตัวเยี่ยมบ้านคลองปลาละอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรใต้โอ คลองลานเมืองคนงาม น้ำตกสวย เต็มไปด้วยไม้สัก อนุรักษ์วัฒนธรรมมากมีของดีเครื่องเงิน แป้งออนเมียนหมัวต่อย เอียเหวเหมยงิ้ง เอียเหล็ดเจียวเมียน ว่าที่ร้อยตีหญิง น้ำฝนปุนคำ เอียเอียมคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร อีฮอย เอียไหหนงเฮี้ยวกอ
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ คุณอดิศักดิ์รุจิธีรโชตเจ้าของแบรนด์ซีเซลมอบรางวัลให้ผู้ประกวดทุกคนคนละ 1,000 บาทและกระเป๋าแบรนด์ซีเซลคนละ1 ใบนะครับเชิญสาวงามทุกท่านขึ้นมาให้ครบก่อนนะครับ และณเวลานี้หลังจากที่ผู้ใหญ่ใจดีมอบของรางวัลเสร็จแล้ว ท่านใดมีพวงมาลัยหรือของรางวัลจะมอบให้กับสาวงามก็เชิญได้นะคะ พวงมาลัยของเรายังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมดสามารถมาซื้อได้ทั้ง2 ข้างของเวทีได้เลยนะครับ มอบแล้วมอบอีกได้อีกนะhỏi nài hiền chiếu âm vua miên phi trăm đồng hà mấy tung chùa lao cả đề dồn phiếu chào vua vô นี่คือสาวงามทั้ง10 ท่านนะคะ เชิญคุณอดิศักดิ์รุจิธีรโชตนะคะเจ้าของแบรนด์ซีเซลนะคะมอบรางวัลให้กับสาวงามค่ะขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ตอนนี้คณะกรรมการรวบรวมคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอคะแนนด้วยค่ะ ที่ตั้งกุนป่าเลยอย่าซูงการต่างๆออก mây công mây dầm lào của mây công mây dầm mây của USA living in America we are the union phim mi hỏi bộ ta bộ to bao nhiêu chú mây công mây phá của mây công mây trầu của mây công yêu Việt Nam của Đông Thái có even in Canada ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ และขอบคุณคุณพินทิพย์ชาญมณีเวชได้บริจาคหรือว่าสมทบเข้ามูลนิธิจำนวนเงิน 5,000 บาทนะคะ 5,000 บาท ตอนนี้บันทึกภาพสาวงามทั้ง10 ท่านได้นะคะพอดีว่าเมื่อกี้ไฟดับคณะกรรมการกำลังรวบรวมคะแนนอยู่ค่ะ กรรมการให้เสร็จแล้วแต่มีกรรมการอีกฝ่ายที่เป็นฝ่ายนับคะแนนนะคะอีสานปนบัวกับฝังไปอามฝังเสียจ่วยเสียบเตาในตู้ออกตั้งยีบัวประกาศผลผู้เข้ารอบเสียเตามาฮะเตาเนี่ยบัวปุ้นใบบัวยางฝาอูด่างอีหลามออกเดี๋ยวเราจะประกาศผู้เข้ารอบ7 ท่านนะคะและหากท่านใดเข้ารอบขอให้ท่านเข้ามาข้างหน้า29ค่ะและผู้เข้ารอบ7 ท่านนะคะสิ่งที่ท่านต้องทำต่อไปก็คือแนะนำแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอหรือในหมู่บ้านหรือในจังหวัดแหล่งที่น่าเที่ยวน่าสนใจของท่านนะคะเสียเตาแต่ว่าตู้เปียนะไม่บัวจะก้องเถาเจ้าเนี่ยตองยังมือบัวเนี่ยหลังมือบัวเนี่ยอำเภอว่าออกมือบัวเอา5 นอกองปุนเมียนมิงเจ้ามือเนี่ยหลังโอ้ปุนจะโหก้องเซหนุ่งหรือว่าหนุ่งว่าตุ่มเจี๊ยดแย่นั่งเต็มป่าเม่งแปะแย่หยุ่งออกนั่งแย่เม่งแปะแย่ออกเรียกเมียนไทยเลยก็ยิ่งจริงเอามิงเจ้าเอามือเนี่ยหลังขนาดวะได้เวลาประกาศนะคะผลการตัดสินผู้เข้ารอบ7 คนผู้เข้ารอบคนที่1นะคะเอ็มอะไรดีคะเอ
M02 นางสาวเหมยก้อยแซ่เตินค่ะ ท่านที่2นะครับที่เข้ารอบ M03 นางสาวกนกวรรณแซ่ลีเยี่ยนตอน ผู้เข้ารอบคนที่3 M04 นางสาวพินิดาตระกูลพิทักษ์กิจน้องหวงเฝวค่ะ ผู้เข้ารอบคนที่4 M05 นางสาวเหมือนฝันเต็มจิรวัตรน้องลายหิน ผู้เข้ารอบคนที่6คนที่5นะคะขอโทษค่ะ M08 นางสาวปนัสยาอัธวีหงสกุลน้องหวังเวทค่ะ ผู้เข้ารอบคนที่6 M09 นางสาวปานตะวันจ้าวสกุลชัยน้องเกณฑ์จ้อย และผู้เข้ารอบคนสุดท้ายคนที่7 M10 นางสาวน้ำฝนบุญคำเหมยงิ้งนี่คือผู้เข้ารอบ7คนนะคะ ขอเชิญสาวงามทั้ง3ท่านเอาลงเวทีด้วยค่ะขอบคุณนะคะจริงครับหมอ แต่ยังไม่จบแค่นี้นะคะ เรายังมีขวัญใจอิ้วเมียนนะคะเป็นคนสาวงามท่านใดเดี๋ยวตอนท้ายๆเรารวบรวมคะแนนแล้วเราจะประกาศอีกทีหนึ่งนะคะเมื่อมเซแองใหม่ว่าจวงเมียนเนี่ยตรงเอ๋ยว่านำนิ่งว่าออกตาเต้าป่าไม้โอกาสตู้เนี่ยออก จะมีบัวปุ้นแต่เสียจ่วยเสียเต้านายก้องเถาหนูบ่แยล้างไฟหนูบ่แยมุ้งไฟหนูบ่แยเยี่ยมยะตองไม้ฮะน้ำตองคูดยาวคูมังถ้าไหนบัวใบเจนมิงเยี่ยม M02 เจกรด่างเชิญค่ะ M02 นะครับที่พูดเชิญชวนให้ไปเที่ยวที่บ้านของตนนะครับ แปงออนโอไอเยน้องก้อย M02 เอียตาจากอำเภอเวียงแก่นอีบัวเยอำเภอน่ะมาตองจ่าวช้ำกองผู้ชี้ฟ้าผู้ชี้ดาวผู้ชี้เดือนอ่างเฉาผาบองอ่างไม้แกงผาได้โอถ้าต่อกอบัวเมียนมัวต่อยฝาวมีหมั่งบงนอฝาวเจียบงอย่าตู้ก็มิงจ่าได้เทนหมั่งละเปียนอมิงหมั่งว่าดาวที่แมงแกงผาได้โอดาวที่แมงแกงผาได้น่ะสามารถปุณบัวยังเจ้าหมั่งละเปียละหายตู้หมั่งวมได้ละหายอย่าตู้แล้วเอาวางสามารถยังเจ้าเดินชมวิวหลังทิวออกกำลังกายตู้แรงจริงช้ำแนะนำแหล่งท่องเที่ยวท่านต่อไปเนาะ M03 นางสาวกนกวรรณแซ่ลีแปงอโนไอเยี่ยมเหยียนตอนสายเสียจ่วยหมายเลข M03 เยี่ยมอำเภอดอยหลวงยี่ว่าอำเภอน่ะไม้สี่เผ่าน่ะไม้เมียนไม้จันล้าวไม้จันย้างไอ้ไม้เจ้าคนพื้นเมืองยี่ว่ายังสี่เผ่าน่ะยังไม้จัดงานยี่ว่างานสี่เผ่าน่ะฮายุงเยี่ยมยี่ว่าอำเภอน่ะก็แต่ยี่มาสี่เผ่าปุ่นยี่จุ้งเมียนตะมังถ้าเต้ามันจะโหน้อยก็เชิญชวนว่ามีงานสี่เผ่าอำเภอดอยหลวงไม่เมียนละโหไม่จันย้างละโหจะล้าละโหคนพื้นเมืองละโหแต่โชว์หรือว่ายังเจียมงานหรือว่ายังผลผลิตทางการเกษตรต่างๆเอาแต่แข่งขันเอาแต่ปุ่นจุ้งเมียนหมั่งไม่ดนตรีสดไม่งานกาชาติไม่ยุ่งช้ำกองมวนก็ปุ่นบนเมียนช้ำมิงจาโอแดงจริงช้เสียจวยตามมาเต้า M04 นางสาวพินิดาตระกูลพิทักษ์กิจน้องหวงเฝา
ข่งเรือลือเรื่อง เมืองงาช้างดำ จิตรกรรมวัดภูมินทร์แดนดินส้มสีทอง เรืองรองพระธาตุแช่แห้ง แปลงออนอย่าจุ้งเมียนบัวตอยโอ ยินยบัวเหี่ยวหมองโฟ สายเสียจ่วยหมายเลข M04 เอียตายจากน้ำกี้หลังมุ่งนานเตโอ เอียเอาปุ้นอย่าจุ้งเมียนบัวตอยมิงจ่างมุ่งนานเตวิ่งเป็นวงกลม ก็คือเริ่มต้นเยอะปุนมิงจ่าวเดี๋ยวเอาบนเยมุ้งด่างเอาบนเยมุ้งหมายทั้งวัดภูมินทร์ศาลหลักเมืองไอลุงหมวนจังเวลฮิตหมายตัวขวงเมืองน่านปูบัวมิงคบมิงจ่าวเยี่ยมหน่ายแล้วห้าบัวเองฟาวเจียอำเภอสันติสุขระหว่างทางอำเภอสันติสุขมีอำเภอบ่อเกลือหมายถนนหมายเลข3ปูบัวแวะเยี่ยมไหนก้าฟังเดี๋ยวห้าพวกกันเจ้ามิงเจียอำเภอบ่อเกลือหมายทั้งหมู่บ้านสปันเองบ่อเกลือโบราณปูบัวตู้จ่าวหรือห้างบัวเองจ่าวป่าบ่อเกลือบัวฟ้าเจียอำเภอปัวเองเจียมีทาเดียวมุ้งพาเอียตะเยี่ยมนมอำเภอป่าเอียโทเจาะจงมิงเอาบนเยหลังเยี่ยมเจียบงเยี่ยมน้ำกี้หลังแต่ไม่บ่อน้ำร้อนโปงกี่บ่อน้ำร้อนโปงกี่น้ายแน่แต่เป็นจอมที่ในการเบลชวดเยี่ยมบนเยโดเลนหรือห้างนอกเนื้อจากจอมนะเอาบัวแต่คนในหมู่บ้านในละวัดจวงกาแฟไม่ทั้งกาแฟพันธุ์อาราบิก้าอีกกาแฟพันธุ์โรบัสต้าปุ้นอย่าจุ้งเมียนบัวต่อยมิงจ่าวถึงแม้ว่าทางมีอาจจะชันสักเล็กน้อยป่ะอย่าจุ้งเมียนบัวต่อยแต่ได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่สวยงามอย่างแน่นอนค่ะแรงจริงช้ท่านที่ 4นะครับสาวงามท่านที่ 4 M05 นางสาวเหมือนฝันเต็มจิรวัตรน้องลายหินแปงออนโอไอเยียลายหิน M05 เยียยำใหม่ล่มเย็นลางจิงคำมุ้งพะเยาเตยโอบัวเมียนหัวต่อยเยียแหน่ยำอำเภอจิงคำแน่จิงคำไหนไม่ตองยาวช้ำก็ไอ้นี่เป็นตองยาวเชิงอนุรักษ์เส้นไม้ตองยาวช้ำยีน้ำตกภูซางตัวนี้เป็นม่วมจอมดอดแดงใต้ไม้ภูอานม้าตัวนี้ไม้ดอยหังมายีตาตาลไอ้ไม้ผาคามถ้ำผาแดงโลหายปากก้องเย็นแนะนำตู้เหยียดหยุ่งเยอ่อยน้ำแนะนำน้ำตกภูซางนินเยี่ยมอุทยานแห่งชาติภูซางเยี่ยมวัวลอยต่ออำเภอเชียงคำชาวอำเภอภูซางเราน้ำตกภูซางเนี่ยนี่เป็นน้ำตกมวมจอมต้องมาหยัดตองเยี่ยมไม้ไทยเตน้ำตกมวมจอมเนี่ยนินเยี่ยมว่าผาหินปูนไอ้ไม้บ่อซับน้ำอุ่นดอดแดงเหยียใต้แต่ไม้มวมจอมยีตรงเยอะอ้อยแนะนำน้ำตองแหน่บัวไม้ตองบุญโจหิ้วกิจกรรมเนี่ยช้ำยีก้องว่าเป็นฝัดจ้อยว่าเสียต่อฝัดจ้อยเป็นยันมวมยินเท้าจายินมวมเสาต่อยเนี่ยมวนแหปากก้องว่าเป็นวัยรุ่นไฟว่าเป็นต้มเมียนว่าเซมิงยังหมั่งเจ้าหมั่งเดียงหมั่งเปียงโลหายไฟบวยมิงยังเจ้ากะฟังจู้ลุยจ่วยนี่ความตองไหนดินไม้ฉากไม้หิ้วไม้ธรรมชาติจ่วยกอไฟบัวเจ้าจีมิงติ่มจ่วยเจนเปียวเจนไรเปียวเจนหางไฟไม้ไล่หางแต่จ่วยเจนหยันก้องว่าชาวจาเปล่ายุงจาป่วยจอมอย่าตู้อายาลายหินเสียอ้อยแนะนำในน้ำตกภูซางบัวเมียนหัวต่อยร้องแต่จ่าวแต่หมั่งก็แรงจริงช้ำจะมิงM08 นางสาวปนัสยาอัศวีหงสกุลน้องหมองเวียนแป้งออนเมียนหัวต่อเยี่ยมหวังเวนผู้เข้าประกวดหมายเลข8เยี่ยเป็นคนจังหวัดลำภายในจังหวัดลำปางในหมายสถานที่ท่องเที่ยวช้ำก้องถ้าบัวมีเกี่ยวกับธรรมชาติในหมองหยกแนะนำเป็นน้ำตกแจ้ซ้อนแฟอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนภายในอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนในหมายทั้งน้ำพุร้อนหรือเองหมายเช่นน้ำตกในภายในอุทยานแห่งชาติในเหมาะกับทุกเพศทุกวัยมุกองฝัดจ้อยเซมิเย็นอวมน้ำตกมุกององโกเตเซมิเจียมเจ้าลิวเองกะฮานายถ้า
ถ้าเต้าออยมีเจ้าเกี่ยวกับสถานโบราณนะออยแนะนำเป็นวัดพระธาตุลำปางหลวงภายในวัดพระธาตุลำปางหลวงเนี่ยมีไม้จุดเด่นก็คือไม้พระธาตุกับหัวที่มีหนึ่งเดียวในภาคเหนือแหลงจริงช้ำโอ คนต่อไปนะคะ M09 นางสาวปันตะวันจาวสกุลชัยน้องเก๋นจอย กรุผาเครื่องเมืองคนแก่งศิราแรงใหญ่กล้วยไข่หวานน้ำมันลานกระบือเรื่องลือมรดกโลกแน่นอนค่ะถ้าพูดถึงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะเรื่องที่ดังเลยนะคะกล้วยไข่หวานค่ะเสริมยังมีเฉาก๊วยชากังลาวด้วยค่ะส่วนในอำเภอคลองลานที่ดิฉันจะแนะนำนะคะเป็นน้ำตกคลองลานค่ะน้ำตกคลองลานแหน่จวยก็หมายเสียจวยช้ำก็แองเป็นซอฟต์พาวเวอร์แห่งทั้งปีหมายผู้คนแต่จ่าวช้ำก็ตลอดทั้งปีแองมีวัฒนธรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมชนเผ่าเยี่ยมช้ำก็ทุกปีหนิจะมีปีใหม่ทุกปียะก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในปีที่แล้วในการร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมของชนเผ่ายิวเมียนโดยการประกวดตายอ่อยมังเสียจวยตายคลองลานเตแหลงจริงคนสุดท้ายM10 M10 นางสาวน้ำฝนบุญคำน้องเหมยยิงแป้งออนเยเฮลเหมยยิงได้จากคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรก้องเถาของหมายสถานที่ท่องเที่ยวเชิงทำแต่หมายน้ำตกคลองลานน้ำตกคลองน้ำไหลแอ่งหมายช่องเย็นเอียอ๋อยเชิญชวนบ่เมียนหัวต่อยมิงเจ้าอันเยหลังแหน่หมายสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเฮลหลงดอยว่าหลงดอยแหน่หมายเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ปุนบัวเยเมียนหัวช้ำแหน่มิงมังบัวเยวัฒนธรรมประเพณีแอ่งไรหางละหายโทปุนเมียนหัวต่อยมิงเจ้าเตอันเยหลังแหล่งจริงช้ำน้ำโสนะฮะเต้าหมายว่าพวงมาลัยพวงมาลัยแฟจริงไงปุนเสียจวยปุนน้ำโสตัวเนี่ยแต่บัวอย่าตู้หวงตู้หายตรงหนูบก้องเถาหนูบัวเนี่ยปนเตะหมายน้ำตองคู่หมั่งคู่ยาวมิงเจ้าเสียจวยใหญ่เหี่ยวเช่นบัวเนี่ยน้ำจะโหมาเต้าไม้พวงมาลัยไฟจริงใหญ่ปุนสาวงามเชิญน้ำจะโหหรืออีสานนะคณะกรรมการหนูบัวขจังจุนคะแนนหรือว่าตั้งบัวแองกินตรงเข้ารอบปัวเตาท่านไหนน้ำจะโหอยู่ว่าปุนช้างไม่บัวปุนช้างปุนตังพวงมาลัยเหลือตั้งบัวพวงมาลัยเนี่ยคะแนนเซมาอีรอบช้ำจุนนายเนาะอยู่บ่ฝุ่นแต่อีจุนนายอีจันสอมบ่มิงไม้ตุ้ยแย่บ่มิงไม้พวงมาลัยตุ้ยแย่ในครั้งสุดท้ายฮะเต้าตุช้ำเจียเซตุขวัญใจอิวเมียนน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายตะวันเอาปุนพวงมาลัยหาเต่าใส่น้ำมันโสดเสร็จจากการปุนน้อยตั้งแต่ที่จุดนั้นตัวปุนโยนใส่การปุนนั่นนำโสดหลิวปุนหลิวพวงมาลัยตั้งเสียจวยหรือว่ามิงจวยฮิตตั้งขวัญกรรมการรวมต่างคะแนนหลิวโทษทิ้งนักร้องบ่อิวเมียนเนี่ยนักร้องเป่าอีติวจุงปุนบัวหมวงเซาเจสินตัวยังไฟไฟฟิล์มอาเซียตั้งดอกพวงมาลัยช้ำเห็นเนี่ยเจมิงเชิญนักร้องฝาแต่เปล่าจูงตัวปุนเสียจวยเสียเตามิงฮิตขวนด่างเดี๋ยวตั้งยีบัวแองชิงใบบัวเสียเตาฝาตายหรือยีบัวสิตายแองก้องไห้เตาปัวเตาว่าตู้เข้ารอบหรือปุนใบบัวเตายูบัวไม่ว่าไหนไม่ว่าไหนปุนบัวเตาปุนใบบัวเตานักร้องพร้อมมาน้ำจะโหแรงจริงเมียนหมัวต่อยเตาตรงใบบัว
จอมเหี้ยวแย่แต่มั่งเสียจวยไม่บัวแย่กว่าฝุ่นกิ่งจวยหายแย่บัวอิวเมียนเสียนายอย่ามาชงเม่งหลงหายแย่ก้องว่าอย่าไกวเอเลยอย่าหลงเจ้าตายปุ่นบัวกิ่งหายหลงเหี้ยวหายแย่ปวดในเตเสียมตาลจวยเห็นฝางหังเดี๋ยวบนเย็นเหี้ยวอย่าจวยชงเม่งอย่าหลงบัวอ้อยปูนหนายแหงไม้ปุนบัวตีหางแองฝูงบัวแย่เสียตายชาวเจียนในน้ำบุยโออันน้ำหลังตัวอิงหยังไปบัวมันตัวฝูงตายเนาะบัวหมั่งจังเนาะตีนหยังนำบัวกันกินบัวเนี่ยเสียจวยบัวเนี่ยหลังก็เสียจวยเลยแต่ฝูงตายสายนัดตัวเนี่ยโอ้เจ๋งแง่เยอะปวดไม้ช้ำเต่าแง่บัวแง่เมียนเสียเมียนฝุดจ้วยหรือบัวไม้จริงแง่หลงแง่ปุ้นหรือบัวเปล่าจุงไฟหรือบัวกับวิดีโอข้างหรือบัวกล้องดาวติ๊กต็อกไฟYouTube ประหายหรือบัวเจอว่าไหนเก่งมาช้ำเต่าแง่แนะนำเจ้าโหปุนสาวงามมิงฮิตควรด่างลิวโทเชิญนักร้องอิวเมียนฝาวแต่เปล่าจุงปุนบัวหมวงไม่นำเฉพาะนำมาอีเต่านักร้องก็เป็นดูโอร้องเพลงคู่โลฟินเฉายิงปูไทยไม่ยอมเป็นพิธีกรคู่เลยทีนี้เชียร์อยู่ในใจวันศุกร์สวยยินมีมาทอยโอ้โหโทรไปปัวแต่ปุ่นว่าเสียจวยนะเตโอไปปัวแต่เป็นบัวตุ๊แต่ยชะเดี๋ยวหินแรงจริงไอ้มือบัวไอ้มาช้างไอ้ตุ๊เปล่าหยัดอีติซุงปุ่นเป็นมือตุ๊มองนักโทษซิงยิงฝ่าแต่จังตุ้ยไฟน้องติดซุงเป็นหมอต่อยจุ้งตีจุ้งไหนเดี๋ยวให้ยงนะจังตุ้ยไฟไม่โทษจังเขาในไฟไม่จังผู้ใหญ่โลลางสิ้นดางหัวจันหวังบัวล้อแต่ปูเจียมุงเจ้ากองเจียยังไม่ตู้เต้ากางเห็นมังใหญ่ไฟไม่โทษจังตู้ใหญ่ไฟไม่ตู้ไฟไม่ละคู่พงเหี่ยวหัวต่อยลมจอยปุยกองฟ้าวกองเจ้ากองจ้าเลียงอย่าชอเสจังไม่ให้ละคู่จังเท้าจินดางต้องบัวดองหวนล้อลาได้ชวดจันเปียวเลยไหมฟ้าวบงแก่เบียโลหายเจียโดลมกล้วยลมเหี่ยวแกงเจียนเหี่ยวให้ไม่ชอจังตู้ในไฟเยี่ยมนายเก่งจังเท่าเก่าไม่ชอจังเท่าในไฟไม่จังส่วนใต้บัวลางการส่วนใต้เจ้าเมียนหมูจัวไม้น้อย
ถอยจำเท้าการสวนใต้เสียวบัวโลเตปู แรงจริงซ้ำเหรอ แหล่งจริงช้างสำหรับพวงมาลัยโอ้ กว่าจอมเยอะยังไม่ก้องว่าจังไฟดับมีปากพวกมีบัวตอนมานับซุนเย่หรือว่าทำได้บัวเฉยบัวปุ้นน้ำอยู่เนี่ยปุ้นยังดังบัวเองมากอ่ะ จันเท้าจินดาต้องบัวดอมวนล้อลาย ยชวดchân béo mây mai pháo bông kết đè lô hai เจียดอลมกล้วยลมเบี้ยวแก้มเจียนเยี่ยวให้ mây gió chẳng thu nhây phai yếm nai kênh trắng tháo cao mây gió chẳng tháo nhây phai mây trắng xuân tai buồn làng can xuân tai chào เมียนหมูชัวไม่ถอยถอยจำเท้าการสวนใต้เจียวบโลเตปู Bọn lấy tin dung hay chẳng thấu đến lô nói như phát แหล่งจริงโอ้แหล่งจริงช้าง Nó sẽ ảnh thô เปล่าเหยียดติวซูงอ๋อ Diệp tiểu dung ở เหยียดติวตัวติวซูงไหนเหี่ยวมุ้งสิงเสีย Miền diện xấu จริงไทยตอน Miền tỏ Miền diện ของเมียนเสียเขาเมียนตอนอ๋ออย่าเป็นเมียนเสีย Miền bên miền to อยู่เดาดอนเขาจะโหดสวงเดียว Châu chiến tuổi công Nhiệt đam chân sống nhịp sao Kẻ nhạc kẻ thao Ai giống với nhây đầy liêu ดาเปียลวนลาล้อกองใต้เหียเปียวเมียไม่จูบกำเสียไม่เหยียเช้าไม่อยู่เลย Chúa chân chẳng hầu Lùng giói thành diều nhiều mây Mày nhẹ cháu mây Y tao mấy chú giàu hà nhung เดียวยังหวังว่าเสียได้จองตัวเท้าลุงทองต่อเจียนทิพย์มินจ้าเปียว Đồng hai khâu Phía mai của căn đi tao Tùy cùng chấp nhau Tao đi làng chân nhau hàng อย่าเป็นเมียนสี Mày tốn dấu nhiều chia ô Mày lau đi thô Mày tai xấu gì choàng rơi ตู้ให้ไม่ว่าหลิวเยี่ยอย่าเก่งอันให้หัวใจจวงใสเยี่ยเศร้าไม่เมียนเสียเมียนตอน Ở sáng thấy video ấn đảng đó Bên những dây tầng lông này ạ Chà แหล่งจริงโอขอบคุณค่ะ ดาเปียลัวลาล้อกองใต้เหียเปียวเมียไม่ถูกกำเจียไม่เหยียเช้าไม่หลิวเลย Chúa chiến chẳng hầu Lùng giói thành diều nhiều mây Mày nhẹ cháu mây Y tao mấy chú giàu hà nhung เดียวยังหวังว่าเสียได้จองตัวเท้าลุงทองต่อเจียนทิพย์มินจ้าเปียว Đồng hai khâu Phía mai của căn đi tao
làng trên đeo hàng Dìa bên miên xí mày tưởng giống yêu chia ô mày lâu mày thô mày ai xấu dìa choàng dậy Tu hay mây và liễu dìa kê ngàn hơi Bùa tai choáng xây dìa cho mây miên xía miên to Dừng dừng dừngแรงจริงช้าโม แรงจริ น่าง จะ ช้าโม จุยจะอบอุ่นพิธีกร ขอบคุณค่ะ แรงจริงช้าน่าเป็นยันหน้าม้าโอแรงจริงช้าแรงจริงช้า แหล่งช้ำโอ น้องหวังจงไงเนาะก็เซ่คุ้มหวังก็ เก่งคุมหวัง เตะ หาเว้ เต่า ฮะ นักร้องป่าจุงเก่งห ปา วัง จุงอย่าคุมหวังเมียนฟังอย่าจวยอย่าหล่อโอเชงโออะโหลจังฮอยอย่าปาจุงปุยบ่หวังน้ำฉางอีสานกรรมการอย่ารวบรวมคะแนนเช่นเยเนาะอยู่บโทน้ำฉางทิ้งบ่เยประธานมูลนิธิอิวเมียนไทยคุณมนตรีสัตตปารมีไฟต่างวันเจียมฝ่าวใต้ว่างบัวเมียนมัวก้องหว่าจิวทงแดงจิงไฟออนเฮียวแอนสาวเจนท่านรองอดิศวงศ์สิริพลภักดีhỏi chúc tông hiếu siêu liêu muôn lời mày tung là khu หลังจากนั้นการแสดงเตรียมเจียนโอ cảm chuyện mùa yêu chào vô miên hoa bảo muôn miên แรงซิ่งผมยังต่อยอีกน้อยไล่ทางคู่เนี่ยฟ้าคู่เนี่ยคู่นักเบือซุ้มนักเบือแรงซิ่งช้ำแรงซิ่งช้ำขอบคุณครับแรงซิ่งช้ำเยียในนามของเยโทมือหนังเยียในนามของบุญในเมียนในมือที่อิวเมียนไทยเนาะอีสานเยียเป็นเนื้อกล้องหลับเป๊ะเยียในมือที่อิวเมียนไทยเยียในนามของมือที่ในนามของคณะทำงานนะครับในนามของคณะทำงานซึ่งประกอบไปด้วยนะครับผู้นำชุมชนนะครับบัวอิวเมียนทั้งหมดในจังหวัดเชียงรายแล้วก็ทุกๆจังหวัดที่เป็นคณะทำงานในนามของบัวคณะทำงานขอบคุณบัวเมียนบัวต่อยขอบคุณเอาเมียนบัวต่อยจากสิ่งไห้แต่ทุกจังหวัดขอบคุณเมียนบัวต่อยเยี่ยมไม่กลัวนะครับขอบคุณไม่กลัวจงกัวฝ่ากัวเวียดนามลาวเนาะสปปลาวแล้วก็มุ้งซิงเหมือนต่อยยังมุ้งซิงแต่ช้ำอินทอยแรงจิ้งเว้ยตุ้งตะเต้าแองแรงจิ้งว่าวันในทีมงานชลบจากวันในขุนแม่บงชาวเบนหัวจังหลอดแรงจิ้งช้ำอินทอยโทบนบัวอย่าจุ้งยันไล่หางยันคู่ป่วยเหมือนจบงานหรือป่วยตู้จอมจังหอยเดี๋ยวหังหอยเบอร์เดินทางกลับส่วนเจ้าโดยสวัสดิภาพแรงจิ้งช้ำครับแล้วก็ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำให้ทุกท่านนะครับเดี๋ยวเชิญท่านรองอดิศวงศ์พูดนิดนึงเชิญครับแปกออนเมียนหัวต่อยเยียเยบัวเหี่ยวนะเจียววันนินนะอีหอยเยียตายต่อมปนโซนะนึกว่าบุญเยเมียนหว่างบุกองว่าเกียเซนป้องนะเมียนหัวต่อยอีจันนะบุจันหว่างเหี่ยวว่าใบพาสปอร์ตเมียนที่ยาวที่สุดในโลกบัวเต่าหิวอยู่ตู้ไฟปนโซนะเมียนหัวต่อยอีหอยบุญนิธิต่อตายประมูลราคาเริ่มต้นที่ 20,000 บาทอีจันปนโซนะโลหอยบุญเยองค์ถ่ายเปียวตะปูงัวนัวต่อที่ตายเจียได้เจียค้อยเจียนอมุงเจียนอมหลังเจียนอมกัวหรือนะนัวใต้เท้าตองใต้เท้าบัวน้าไทยเตะใต้เท้าลาวกัวใต้เท้าไทยกัวมิ่งเท้าชำนำกัวเพราะนัวมาควายกับนายนัวเจียได้เจียค้อยบ้านหนุ่มกว่างนัวต่อตายนัวก้องเป็นคล้ายๆใบเบิกทางโลหอยน่ะบัวมาควายกับนายตายนะบัวเยบรรพบุรุษบุญเยองค์กูบุญเยองค์ไทยหรือว่าเปียวตะปูงไหนหรือว่าหมายถึงควายไหนหมายถึงควายเจ้ไหนหรือว่ามิ่งขนมมุ้งอย่าป่าเจียขนม
จียน้องเมืองอย่าป่านัวผ่านตลอดนัวผ่านตลอดนัวไม่อุปสรรคนัวที่แต่เปียวแต่ปงโต๊ะแต่เถาบนไอ้ไทยเตะอีจันนายบัวไทยกัวนายเอาบัวเมียนหมัวต่อยตรงบัวนักธุรกิจอิวเมียนบัวปุดจอยบัวเมียนโนเตน่ะตาเต่าไม่ได้ว่าครอบครองโดยเฉพาะอยู่บัวเยียมุงนานบัวมุงนานเมียนนะอยู่บัวเสียนกองฮัตเต่าไม่นายเกียร์สินปองเซียวจะนายบัวโจธุรกิจโจยุ่งอยู่ป่านินแห่งโลกแห่งหวังโจแซงเอหมายโจยุ่งอยู่นินไม่อุปสรรคนินผ่านตลอดอีจันนะเอายกตัวอย่างง่ายๆพาสปอร์ตเมียนนายเฮียสมชายโทษจุ๋ยก้องในบัวนะจริงว่าเป็นบุคคลต้นแบบว่าเจ้าของรถซิเวอร์ว่านินป่ามาอยู่เต้าอยู่ในความครอบครองเท่านินอีจันนายพ้นโซนายในโอกาสตรงว่ายูบัวมุ่งนานยูบัวโจนอมเปียนหุ่งมิวหรือว่าเหี่ยวเปียนหุ่งเทียนกวางมิวนายเท่านายบัวเยเมียนเยเจียมหืมนะจีหาเจียมหืมจันทร์วันที่12 กุมภาพันธ์ได้หนัวคอยน้อมวุยคอยน้อมมิวหรือนะถือว่าเป็นโอกาสสำคัญนะหนึ่งบัวตุกผลิตหนึ่งบัวโจทย์พิมพ์แต่จำนวน20 ชุดทั้งอีจันนะนักธุรกิจยูเมียนหนึ่งบัวแจงจิ้นหมายแต่ยูบัวมูลนิธิโทแต่บัวชุดแต่บนบัวประมูลหมากกามบัวฮัตเต้าดุจูต่อมีครอบครองเพื่อเป็นความสิริมงคลเพราะกองยูบัวมุ่งนานเมียนยูบัวนักธุรกิจอิวเมียนน่านนะยูบัวเสียนกองเป็นวัตถุมงคลอันสูงสุดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฮัตเต้ามีไว้ในครอบครองเนี่ยบัวโจเซกโจยุ่งหมายฟาวเชียเหยียดเชียโจยุ่งอย่างป่านินปลอดภัยแห่งโลกแห่งหวังโจยุ่งโยสอนจินตุ้ยินสอนยานตุ้ยานยูบัวขนาดเสียนข้างในอีหมวนในราคายูบัวประมูลที่ 20,000 บาทมากามบัวฮัตเต้าดุจูดุจูว่าซุงปัวราคาเริ่มต้นที่ 20,000 บาทเร็วรายได้ทั้งหมดนั้นยูบัวมอบส่วนหนึ่งมิ่งโจเชียเจ้าโจถนนคอนกรีตโจเชียเจ้าฝาวว่าเปลี่ยนหุงเทียนกวนหมุดหมิวอยู่เดียมนานแองส่วนหนึ่งเกินจากอีวันมอบเปรียบเป็นทุนให้กับมูลนิธิข้างนอกแบ่งเป็นว่าสององค์กรนั่นแต่ยานะฟันตู้ตายอยู่ว่าปุน2 องค์กรหนึ่งมิ่งโสเจ้าบัวนอกจากจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่บัวตู้มิ่งครอบครองแล้วนะครับหลิวบัวแองตู้บุญเถาเจนไอตู้บุญเถาเจนหรือนะอีหมวนยะโทประกาศประมูลราคาเริ่มต้นที่ 20,000 บาทเหลือยก1 ยกนี่ขึ้น 2,000 บาทคนที่1ฮัตเต้าสนใจครับยกมือเลยนะครับ 20,000 บาทครับผม 20,000 บาทท่านแรกครับเอาดิเจ้าของแบรนด์ซีเซลครับ 20,000 แล้วนะครับยก1 ไม้ 22,000 นะครับมีใครจะสู้ไหมครับ 22,000 ใครจะสู้ไหมครับตอนนี้นะครับนักธุรกิจอีเมียนน่านนะครับจองไว้หมดแล้วนะครับแต่มูลนิธิเอามานะครับเพื่อประมูลในงานนี้โดยเฉพาะนะครับมีแค่3 ชุดเท่านั้นนะครับมีใครจะสู้ไหมครับมีใครจะสู้ไหมใครจะสู้ไหมครับ 20,000 มีคนเอาแล้วนะครับ 20,000 มีใครสู้ไหมครับไม้ที่2 22,000 นะครับจริงๆแล้วนะครับพาสปอร์ตเล่มนี้นะครับมีพี่น้องอเมริกาติดต่อมาอยากได้แล้วครับแล้วพี่น้องคนจีนนะครับแต่ผมขอประมูลในงานนี้เท่านั้นนะครับซึ่งตัวผมเองได้มาแค่20 ชุดนะครับจะประมูลเพื่อทำถนนขึ้นวัดเนี่ยนะฮะนินมาแค่3 ชุดสุดท้ายแล้วนะครับก็บัวปุนตีน้ำกัวเมียนนาบัวไทยกัวเมียนอาจจะตู้จอยนะอีกองเขาก็ตีน้ำกัวเมียนหนงสุดแต่ประมูลนำงานทั้งอีหอยอีมาตอบปัวชุดได้คนที่อยู่ต่างประเทศสามารถครอบครองตู้เฉพาะนำงานทั้งเขาก็อีจันยี่เดี่ยวเวทีมิงบัวต่อเจียนแต่หมายไปยิ้มปุนนะแต่ก็บัวประมูลบนเวทีนะยิ้มปุนทั้งสำหรับตีน้ำประเทศเมียนเพราะว่าเยียแหลงวายเนี่ยยิ้มปุนชดนอกจากประมูลทั้งข้างนอกคนแรก20,000 ตู้ยาอมครับอีวานยาอีจานอีวานฮะเต่าประมูลเพิ่มเติมไหมครับอีวานอีชิ้นมาไฟมาเต่าแข่งไงไฟมาเต่าแข่งกันไฟเกียร์เซนป้องก้องแต่เตียนเท่านั้นนอมเอียนนะบัวปวัดจันซี่เนี่ยเนื้อปั๊มกานะยีบัวโจพิธีถูกต้องยีบัวมิงเขาเจียวว่าอาจารย์แค่เว้นศรีสมบัติว่าประธานเครือข่ายอิวเมียนไทยนะยีบัวเหี่ยวลุงหล่อโจไซเมียนใต้ซิปเมียนเหี่ยวลุงเบาะเอียนเบาะสดหรือนะห้องก้องบัวจันหวานะหนูก็ผ่านพิธีการปลุกเสกอย่างถูกต้องแล้วนะครับเบิกเดชเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นบัวสามารถไปเอาไปบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลของบัวตู้ข้างในมากาตามาแข่งยี่ไฟมาตาแข่งในบัวปิดการประมูลนะเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะครับมีใครสู้ไหมครับ 22,000 มีใครสู้ไหมครับ 22,000 ครับ 22,000 มีใครสู้ไหมครับครับมีนะครับคนโน้นนะครับขอบคุณมากครับ 22,000 นะครับ 22,000 ใครจะสู้ไหมครับ 24,000 มีไหมพวกมาจะไฟ 24,000 มีไหมครับ 24,000 มีครับอีวันเฟย์มาจะไฟอีวันเฟย์
อีวันเฟมาเนี่ยวัวเต้ากอตู้อีวันเย่นี่ปุ่นอีวันเย่หรือนะจินยานตู้ตาไนบัวมอบเปียนะมูลนิธิหรือแองมิงโจเจ้าฝ่าว่าบุญเยเปลี่ยนหุมเชียนกวางหมิวเดี๋ยวเดี๋ยวมุงนานเป็นหัวต่อยข้างในฮัตเต้าแองมาแข่งนี่ไฟฮัตเต้าที่สู่ไฟทั้งเยกล้องนะนอกจากจะตู้บุญต่อยานมิงโจเจ้าหรือแองตู้ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะบัวถือว่าวัตถุมงคลชั้นสูงสุดละบัวมีเซียวเจนเซียวเจนนะบัวแสงเย็ดไฟเจียบไฟเชิดหาเจียบไฟแสงเย็ดดอมไฟบัวคอยแต่ปุ่นเมียนแต่รับบารมีทั้งหนอกล้องมานะบัวนับประธานน้ำไหมสองวันชิ้นเย่ไอ้สินเย่วันเย่ใส่ชิ้นเย่อีวันเย่นับหนึ่งนับหนึ่งอีวันเย่หนึ่งนะฮะอีวันเฟอีวันเฟครับเปลี่ยนแล้วครับราคาเปลี่ยนอีวันเฟอีวันเฟอีวันเฟหมายต้องแข่งไงไฟอีวันเฟอีวันเฟเนี่ยอีวันหลัวฮัตตาหนงอีวันหลัวฮัตตาหนงครับมาเนี่ยอีวันหลัวมาเนี่ยเขาเนาะซะอีวันหลัวอุ้ยเดียวอีวันหลัวครับราคาเปลี่ยนครับราคาเปลี่ยนอีวันหลัวครับอีวันหลัวเอ้าอีวันเป็ดอีวันเป็ดสูงยืนจุนปัวฝ่าอีชินซุยบุงฝ่าซินงี้โหนะงี้โหฮัตต้องกองเซียนตัวแกงย้ายกองบัวฮัตย้ายในอีชินงี้ดังตัวแกงซุ่มปัวกองเซียนตัวแกงย้ายปุ๊บฝ่าอีชินเหรออีวันมาเสียเนี่ยประธานได้อีวันเป็ดยังไงอีวันเป็ดไฟอีวันเป็ดอีวันเป็ดฮัตต้องปัวหวานส่งปัวหวานส่งปัวหวานมาเนี่ยปัวหวานราคาเปลี่ยนนะครับปัวหวานเอ้าปัวหวานนับหนึ่งเอ้าปัวหวานนับหนึ่งละมีไหมปัวหวานใหญ่ไหมไฟปัวหวานใหญ่ไหมไฟหมังกวนบัวสุฮนอนะโตเองจังนะกินหมังกวนปัวหวานใหญ่ไหมเนี่ยไม่นั่นนี่ตัวปัวหวานไปไฟมาใหญ่ไฟปัวหวานทรงเยอะปัวหวานทรงเยอะเกียร์เซนป้องเป็นพาสปอร์ตเมียนที่ยาวที่สุดนะครับบัวจะได้ก็ต่อเมื่อประมูลเท่านั้นนะครับปุ้ยไฟสาวปัวหวานนับหนึ่งครับไม่ไฟปัวหวานใหญ่ไหมเนี่ยไม่ไฟไม่ปัวหวานนับสองครับปัวหวานนับสองมีไหมครับมีไหมฮัตเต้าปัวหวานใหญ่ยกมือเลยปัวหวานใหญ่ยกมืองี้นำบัวกองเซียนแบบมาต่อยย้ายกองจัดปัวหวานใหญ่นับสามได้ไปแล้วตบมือดังๆหน่อยครับตบมือดังๆคุณตะกอยังไม่กลัวตายไปตะกอแหล่งจริงช้ำอาตังตายรับว่าด้านข้างเวทีแหล่งจริงช้ำสวัสดีครับท่านรองนะขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับอะไรฮะใช่โอเคเชิญครับเชิญเวทีบัวประมูลชนะเมียนฝาแต่รับในกวายฝาได้กวายฝาตั้งฝาตั้งมอบว่าปุณประธานเป็นผู้รับมอบเลยนะครับเป็นผู้มอบไม่ใช่รับมอบประธานก็ยี่ห้อเย็นเดียวแล้วตู้ฟรีแหล่งจริงช้ำข้างในตั้งเชิญตั้งโทษก่อฝาตั้งในกวายจังเมตู้เว้ยยังเมียนวันหรือนะตั้งเพื่อตั้งฟังหรือมอบปุ๊บเมโอเคได้อีจันน่าเนาะเยียมาผู้โสท่านหนึ่งนี่เป็นผู้สืบทอดนะเกียรติสินป้องแต่เหล่าดาวนี่เป็นว่าบุญเย่เนาะประธานสมชายก็ได้ถ้าอย่างนั้นก็ผมอย่าเรียนเชิญว่าอดีตประธานสมชายลุงราชวินิตฝาตายเป็นผู้มอบอย่าหายประธานสมชายก่อสมชายอย่าหายก่อสมชายอย่าหายตั้งโทษก่อสมชายก่อสมชายอดีตประธานมูลนิธิอีเวนต์ไทยครับฝาแต่เป็นผู้ส่งมอบนะครับตั้งบัวปุ่นก่อสมชายกองแต่เตียนอันนี้ส่งนินอย่าจะซื้อยุ่งแต่เป็นว่าต้มปุ๋ยจ่อยบัวเพราะว่านินมาเกษตรป้องรุ่นที่1รุ่นเจ้าสัวและรุ่นที่2แล้วเป็นรุ่นมหาเศรษฐีแน่นอนถ้าเตาต้องมีเป็นต้มปุ๋ยจ่อยบัวแน่นอนเชิญครับเชิญก่อสมชายครับตะกอฝาตะได้ก่อนอื่นเอาจุดแหลงจริงเตาอาจารย์แค่เว้นสีสมบัตินินนะเป็นผู้สืบทอดนะหรือนะเยียไม่โอกาสว่าโจวัดเนี่ยเป็นหุงเชียนกวางหมิวว่าเยียโทษนินเถงโจยมเนียสำนักนะนินอนุญาตแต่ปุญเยียถือแต่ตุ้โจฝาตายข้างในนั่นจะเปิดรับมอบตั้งข้างนอกเยียยินดงนี่หายนำฟังจะสวยก็ไม่มอบนั้น
Các phẳng ồ. Cá phẳng ồ với xuống. Ồ lại gì bún có sầm trai con tề tiền. con thầu kia sen bong kia sen bong nàyอาจารย์ได้ลองอดีตสมงนี่กองเถานินเจ้าเหล่าเจ้าจูงอันนี้น่าหายตายหรือนะเยเสียบเล่งยังล่ะเยทุกปัดว่าขอแค่นินตะตาเปียมังเยอย่าให้เนี่ยเจ้าเหล่าหรืออย่าให้อ้อยเนี่ยหรือนะเยก็เลยโทบูชานินเหยียดอย่าควายอย่าควายในเกษตรปองในโอ้สั่นว่านะnín做得唔差不只咪做得唔差不只，你也唔快呢，個下就快的嘛，個下就快，你一波多帶了，一波有唔在搭真動一波當面貼真一波museum 快帶本จันก็ไทยกัวเมียนจันไทยฝรั่งเราหามิงเจ้านะ一波有มิงปุ่น一波มิงมังmình con thảo con ô này bùa mày mình khoai cái sen bóng này nhiều sắm khăn chảo bùa yêu miền yếm trồng cua tài thảo thầy cua này nên đồng hải như sắm khăn thì nó yếm bắt đầu chòm nhiều như con tụ khoai này cái sen bóng mình chân nhịp nhau chả hay bùa nhiều hay khui yếm khui nhận pháo đó là xe có nhiều bữa nay ô làng xinh xăm นายหนอขั้นถึงเวลาโอ้นายนอมฟัดเซ่นะโอ้รถฮอนด้านั่นน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์อ๋อรถฮอนด้าเนี่ยฟัดเซ่นะถ้าเต้าจิ้วดอนหรือแต่จอนะตัวเนี่ยโอ้เนี่ยเหมือนตลอดนะต้องไปส่วนย้อมตัวฟัดเซ่นะโอ้ลมมันยังเข้าบัวมังกะล้อมันก็ไม่ฟัดเซ่เยี่ยมจะแฟ้มเยี่ยมนะไม่แต่จอนะโอ้อาจจะมีบัวหมั่งการแสดงด่างด่างป้องสาวงามด่างป้องสาวงามตรงหรือว่าเปียเข้าประกาศผลเข้ารอบว่าหลังจากแสดงเหลียวโทสาวงามมิสอิลเมียนอีซินจินจะเฟยไปแห่งในมิสอิลเมียนแต่อำลาตำแหน่งใช่การแสดงชุดนั่งรอครับอันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมีอำลาตำแหน่งก่อนนะขึ้นมานะการแสดงบัวพร้อมไหมไฟโอพร้อมนักศึกษาอ๋อเอาตัววิญญาณตาเนาะเยี่ยมภูฟ้าอ๋อและการแสดงชุดนู้การแสดงลำถาดจากบ้านภูฟ้าอ๋อใบประจางบนบัวโอลำถาดนะเก่งเป็นเอกลักษณ์ของบัวเมียนในการแสดง
xiên và mùi dễ tai kinh xiên và mùi dễ tai dây chém dinh tai quần dù chẳng lông búa tai lông tội chẳng chân búa tai lông tội chẳng chân dây buồn hờ cân gà thu miếu phương kinh xiên búa mai diêm nhây phím kinh xiên búa mai diêm nhây phím quần hề dễ vui quần thay dìa tai quần hề dễ vui quần thay dìa tai Ồ, bài vật giáo rồi đúng không? Rất kinh. Rồi tư rủi có. Anh mày tiêu ý giá. Anh mày tiêu. quỳ dâm dưỡng tư tai quang tời ôi này tặng mây mày áo nhã phai về nhị hoa cha mấy mái ế lệ và thô mây tung game ia ôm ia hang hai hang ngó đêm mê ia ỏi búa mây sầu xây hấu xe ỏi này càng nghe mê nhảy nín xe siêu phò chun kênh vượt dấu tinh cha nhìn té kia ya mai ghê và thô mây ia tâm ia dỗ dấu mây đuôi ia miên quang miên lồng ao con tại sao mây dởm yếm luôn đi mấy đứa tao rồi hai tụ quý xây yếm mây quang mê ao toàn nhây trao yếm mãi hai lô ye nhảy tiêm chê ye liu ham mê ye quạt mây đông lại nhảy rồi hai nồi đủ mây sao ye quý xây buồn nhảy tiêm chê tông héo tông ê buồn nhảy miên xê ye liu khu phiêu
dạo này đuôi ía mình quảng mình lồng ao ton tại sao mấy giờ yếm luôn đi mấy đu tao rồi hai tụ quý xây yếm mai quang mê ao còn nhây trao yếm mãi hai lô yếm nhảy tiêm chơi yếm liu ham mê yeah quạt mây đâu lại nhảy rồi hai loài tụ mây sao yếm quý xây vừa nhảy tiêm chơi tông nhéo tông ê vừa nhảy miền xe yên liu cô phiêuโอ้ใบบัตรจ้างมันดูพ่อ จริงสวยเฮลนักแสดงอยู่บนเวทีก่อนนะคะ แสดงเป็นสวยก็ออก นำจังโหเชิญผู้ใหญ่บ้านเทพฤทธิ์มหัฒนะนำชัย มอบรางวัลให้กับนักแสดงแองเฉาพอโรงเรียนเกาหลีล้านนา ขึ้นมามอบรางวัลให้กับนักแสดงค่ะ จ้างก็นำฟัดเจว่าโอ้ยาฝากเจ้าแหม่งว่ากองอำนวยการทวันถ้าเต้าเนี่ยฟัดเจติงไลว่ามิงรอหน่ายตัวเนี่ยโอ้ขอบคุณนะคะท่านผู้ใหญ่ค่ะ ขอบคุณ เชิญ ครับ นักแสดงลงเวทีได้ค่ะจิมิงอีจันกรรมการรวบรวมคะแนนสาวงามที่เข้ารอบ3 คนเยี่ยมยูบเยปัวเนี่ยป่าด่างบัวอาฮิวโทษทิ้งมิสอิวเมียนอีชินหยีเจเฟยน้องกิษลินฟุ้งรุ่งนิรติใสน้องออมแฟลายฮินไต่อำลานตำแหน่งมิสอิวเมียนอีชินหยีเจเฟยขอเชิญน้องออมค่ะ มิส 2024 นะครับ ก็จะขึ้นมาอำลาตำแหน่งนะครับ 面沉和淡，怀着洞晓，笑了满泪，迷动了苦。我带龙在，隔着我腰，找不面话。 สวัสดีค่ะแปงออนยีโอโบเมียนหัวตอยวิกองเอียมโกเอียมฟัดเอียเหี่ยวปุ๋งไลหินเอียมจำแขวนหลังจังหวัดกำแพงเพชรเอียไหหนงเหี่ยวกอตูแนะนำนิ้งตายแองเอียโทแหลงจริงมูลนิธิอิวเมียนไทยช้ำปุนแนะนำนิ้งเอียแองตุปุนเอียแต่โซแนะนำเอ็นอันเวทีอันทรงเกียรติแองตุปุนโบเมียนหัวตอยแต่ปวมจ๋าไทยกัวหยี่กัวเอียมโกแองเอียโทแหลงจริงช้ำเอียเป็นมิสอิวเมียนอีชินยี่เจเฟยค่ะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการและก็มูลนิธิอิวเมียนไทยอดีตประธานและประธานปัจจุบันนะคะแล้วก็ขอขอบคุณเสื้อผ้าช่างภาพพี่เลี้ยงฝ่ายเครื่องเงินของลานขอบคุณหน่วยงานราชการที่อำนวยความสะดวกขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ตนะคะขอบคุณค่ะอีฮอยอันเยตำแหน่งเด่งตรงนายโทษแต่บัวเมียนบัวตอยจังเฉาเอียไม่ตุ่งลืมเอียแหล่งจริงช้ำขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยส่งใบโปรวันนี้เนาะ แหล่งจริงน้องลายหินมิสอิวเมียนอีซินเนี่ยจะเฟย
你也公谁都做这样呀哦，หรือว่าตั้งบัวแอนตุเสียงมิสอิวเมียนอ๋อแรงจริงน้องออมอ๋อขอมีช่อดอกไม้ให้น้องออมด้วยขอบคุณเจ๊ก้อยนะคะ น้องน่ารักมากนะคะ วันนี้ก็มีหกล้มนิดนึงก็ขอให้น้องหายไวๆเนาะได้เวลาแล้วค่ะเราได้สาวงามเข้ารอบ3 คนสุดท้ายเนาะขอเชิญสาวงามทั้ง7 ท่านขึ้นบนเวทีค่ะน้ำโจนะบวมชิงกับจงเสียเต้าเสียจุยฝานักเสียงอ๋อLiving in America เราจะหลบเอง เจมิงอีบัวประกาศก้องหายเตาตุเข้ารอบปัวเตาวะหลิวสิก้องอยู่บัวโตไม่บัวยบัวปุ่นบัวห้าจังเนาะเองอย่างฝาอุด่างอีหลามบ่สาวงามเข้ารอบ3 คน Miss Union International ได้แก่M02นางสาวมิก้อยสเตเตินค่ะสาวงามเข้ารอบคนต่อไป M04 นางสาวพินิดาตระกูลพิทักษ์จิตหวังโฝสาวงามเข้ารอบคนที่3ได้แก่ M05 นางสาวเหมือนฝันเต็มจิรวัตรนี่คือสาวงามทั้ง3ที่เข้ารอบนะคะขอเชิญสาวงามทั้ง4 ท่านลงเวทีค่ะขอบคุณนะคะเรายังมีขวัญใจอิ่วเมี่ยนอยู่นะคะแต่เราจะประกาศรอบสุดท้ายนะคะแล้วเวลาต่อไปขอคณะกรรมการเตรียมคำถามไว้ทั้ง3 ท่านจะตอบคำถามนะคะขอน้องๆขยับมายืนตรงกลางด้วยค่ะเตรียมคำถามเลยนะครับเจมิงอ่อนเตะปัวเตาเสียจ่วยนายหนูบัวสูเตาหว่าตรงอยู่บัวไม้วานายอยู่บัวตับจนซองตับจนเฟียนเนี่ยอยู่บัวหิวป่าตั้งปนหนูบัวกันกินตู้ให้เตาเจาะตู้ให้นอมวานายเซจุเตานายออกเตาเจาะตู้เซกันคอยกันคอยเลยจุกันเตาปุนบัวคอยบัวคอยปุนบัวเนาะบัวคอยหรือบัวโตกหรือว่านายหรือบัวออกซองคำถามคำถามกำลังมานะครับคำถามกำลังเดินทางมาให้เวลาแล้วจะก้อยบัวว่าหน่ายน้ำจะก้องอีบัวเบนเจียงก็นั่นอีบัวสุยนะซัวเนี่ยเจอกับคำถามเรานะครับอย่างคำถามยังไม่มานะครับแต่ตอนนี้สาวงามทั้ง3ของเรานั้นตื่นเต้นมากแล้วนะครับตื่นเต้นนะคะแล้วก็พร้อมที่จะตอบแล้วเนาะพร้อมที่จะตอบแล้ว
แล้วคณะกรรมการก็จะให้คะแนนขณะที่สาวงามตอบคำถามนะคะ เหมือนที่เราได้พูดไปเบื้องต้นเนาะว่ากรรมการเขาดูอะไรบ้างนะคะมีหลายๆด้านคำถามระหว่างรอคำถามเนาะขอให้น้องสาวงามทั้ง3ท่านเดินโชว์ตัวทีละท่านนะคะ เริ่มจากน้องเหมยก้อยก่อนเลยค่ะยังฝ่าวมิงสายปุนเอาหยิบโซมยันหัวตู้หมักออกสำหรับคำถามนะคะเราจะให้กรรมการทั้ง7ท่านนะคะเตรียมคำถาม3คำถามค่ะให้กับสาวงามนั่นแหละไม่มีใครเตรียมใช่ครับคำถามถามคำถามแรกจากเจ๊ก้อยดอยซินเวอร์นะคะถามให้กับสาวงาม M02 เป็นผู้ตอบนะคะนางสาวเหมยก้อยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้เป็นท่านประธานกรรมการวันนี้นะคะค่ะคุณนงเยาว์นะคะเป็นตั้งคำถามแรกค่ะคำถามที่2และ3เตรียมไว้ด้วยนะคะค่ะถ้าเกิดว่าท่านได้เป็นมิสอิลเมียนไทยนะคะท่านจะมีการเชื่อมโยงกับหรือสารสัมพันธ์กับอิลเมียนทั่วโลกแบบไหนอย่างไรค่ะทวนไหมคะโอเคถ้าหนูได้เป็นมิสอิลเมียนไทยนะคะหนูจะมีภารกิจหรือการเชื่อมโยงกับอิลเมียนทั่วโลกแบบไหนอย่างไรค่ะขอถามเป็นภาษาเมียนนะคะกรรมการหน่ายกาสิก้องไม่ตู้เป็นมิสอิลเมียนอีหยังไม่ให้นอให้จิวทงเฉาเหยียดจุ้งบนแยอิลเมียนฮานอใหม่จะจิวทงแรงจริงสำหรับคำถามส่วนตัวแล้วเอียเป็นเมียนที่เฉียวโซเชียลอยู่แล้วไอ้เอียจะใช้สื่อโซเชียลในการสื่อถึงเตียเตาก็ไอ้เอียเป็นเมียนเซียแล้วก็ทุกวันนี้เอียก็ยังเจียวิถีชีวิตของบัวเมียนในทุกๆวันแล้วก็ในทุกคลิปของเอียและยังอาเจียปุ้นบัวเมียนเสียให้ไต่แจให้ทั้งแจให้เป็นเมียน
อีจันบัวเสียนั้นหนังให้เป็นเมียนให้แทงแจส่วนตัวเอียนะเสียให้เนี่ยโอเอียจะโจคลิปนำคลิปเจมิงเป็นคลิปออกปุนว่าเมียนมัวต่อยทั่วโลกตุ้มหม่างกองเอาบัวน่ะเป็นเมียนเสียสวยห้าหนอจุคงบัวเยว่า10 เมียนอย่างว่าเมียนหมายอยู่ตัวกองหนอกองเอาบัวเยประเพณีไหว้บรรพบุรุษบุญยงว่าอย่าจะใช้นำสื่อโซเชียลนะอันนี้ช่องนะเป็นในการสื่อเถาอิวเมียนโลกแรงจริงช้ำ แรงจริงน้องไม่ก้อยสำหรับคำตอบจิมิงเป็นคำถามที่2ให้กับสาวงาม M04 นางสาวพินิดาตระกูลพิทักษ์กิจเชิญคำถามจากคณะกรรมการค่ะtôi nói nải bé nải tăng hết phê xây nải tăng bữa bữa xiết rồi đấy xin chín rồi nó hắn nải nải nhé cái nải cái này con chânว่าท่านมีแนวทางในการแนะนำน้องๆอิวเมียนนะน้องเรานะครับรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของอิวเมียนแบบปฏิบัติได้จริงๆทวนไหมทวนใหม่ไหมท่านมีวิธีการหรือแนวทางในการแนะนำน้องๆในการรักษาประเพณีวัฒนธรรมของอิวเมียนแบบปฏิบัติได้จริงๆเชิญครับโทว่าไหนเป็นเมียนว่าสิก้องไม่ตู้เป็นเสียจวยเงี้ยนิ้งอีหมวนมวยอ้อยให้หานdịp trên phải tổ trên bùa nhẹ miền nhẹ lệ phình phải tông chơi ấy tổ trên mình mày hà nào mày chơiคนไม่เต้าแหลงจริงนำว่าหน่ายก้องหน่ายกับเอียสามารถแบบปุนบัวเด็กรุ่นใหม่อนุรักษ์และรักษาบุญวัฒนธรรมประเพณีอิวเมียนฮะโนตุนะบัวจุยอมรับคำว่ารักษาอนุรักษ์ก็คือปุนนินคงเดิมเมื่อบัวจุยอมรับก็เซปัจจุบันเด็กอิวเมียนรุ่นใหม่นะเนี่ยแล้วบัวจะเยเล็งเห็นได้2ข้อก็คือ1บุญเมียนว่าอยู่อิวเมียนปัจจุบันยุคปัจจุบันนะแล้วว่าหนงหายหนงเมียนว่ากองส่วนใหญ่แล้วว่าหนงภาษาไทยกลางในการสื่อสารน้ำตองในเยหายปุนบัวตุกองว่าเป็นเมียนว่าช้ำแต่เองประเด็นที่2ก็คือบุญเมียนลัวโฮอาจูเองยอมรับและเข้าใจว่าบัวอีจันปัจจุบันนะบัวไม่สามารถใส่ชุดอิวเมียนดั้งเดิมในการดำรงชีวิตตู้แต่อาจูหมายการประยุกต์ค่าดอมเที่ยวบัวเดินแฟชั่นโชว์ก็คือเป็นอิวเมียนประยุกต์ไปในตัวเพื่อที่จะปุณเหมาะกับสภาพบริบทของปัจจุบันนะห้างหายอยู่ป่าแต่แห่ปุนเมียนหมวดต่อยตัวฮิวตัวก็เซบัวเมียนเนี่ยมีดีและมีศักยภาพไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้ค่ะแหลงจริงช้ำแรงจริงว่าเตากับ M04 นางสาวพินิดาจิมิงเป็นว่านายปุ้นเถาเสียจวย M05 นางสาวเหมือนฝันเต็มจิรวัตรโทว่านายกรรมการขออนุญาตเป็นภาษาไทยนะครับ คุณจะใช้เอกลักษณ์อะไรในอิวเมียนนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ให้โลกได้รู้ครับอีกรอบหนึ่งนะครับคุณจะใช้เอกลักษณ์อะไรในอิวเมียนของเรานะครับประชาสัมพันธ์ให้โลกได้รู้ครับขอบคุณครับเป็นเมียนว่าเซไม่ไอ้หนงให้หยงปุนเมียนให้ฮิวตะกองบัวไหนเป็นอิวเมียนทางนอปุนจะโหเตาแรงจริงสลับน้อมว่านายก้องเป็นไอเยียวหนุ่งหยุ้งตรงเป็นบัวเมียนถิงจบปุนอนุรักษ์บัวเมียนไอเยียเซบัวอีจานะบัวเมียนมาต่อยหมั่งให้ดาวอย่าปลอดไม้ชงไอเยียแหน่เสียหนุ่งบัวยี่ชงเอาบัวยี่ชงแหน่จู่เก่งหนุ่งเหี้ยวหนุ่งชาโจนินใต้เองเอาบัวชงแหน่เป็นเอาบัวยี่เอกลักษณ์ฮัตเต้าไตตู้ไตปอดไอหิวก้องไหนเป็นอิวเมียนยาบัวยี่เมียนยี่ชงแหน่ฮัตเต้าไตปอดอย่าหิวเด่งเองอีจาน
บัวเจ้าชงเนี่ยมีจับโจลุยโฮโลไฮไปจันหวานเหี่ยวโจแฟชั่นเองเจ้ามีเดียเฟซเดียฮันยุงโชโซเชียลไอจีโลไฮเซปุนลุงเดียตุ้มหมังตุ้ปอดเองชงแหนเจก้องไกวชงแหนนินใหม่นินยีลายเอกลักษณ์โลไฮโอใหม่ลายเดียวลายส้มงานเปียงยุโลไฮนินแสดงถึงความเป็นมาของอบัวเมียนเยเซออยนำเสนอหยุ่มบัวเมียนยีชงโอแรงจริงช้ำโอบัวเมียนมัวตอยแรงจริงลาหินว่าเตาเถงกรรมการเป็นยังเถงกรรมการเขาเฮี้ยวแต่เงเวสู่เตาอย่าเตาตุ้หลงเงท่านไหนน้ำจังโหบัวปุนเสียจวยปัวเตามิงฮิตขวนหรือปุนกรรมการสาวตั้งหรือบัวคะแนนหรือตั้งบัวอันซิงหรือว่าฝาใต้อีสานบัวหมวงจุงยำบัวเยเมียนเงนักร้องท่านไหนปุนน้องบัวจวยมิงเจียมิงฮิตขวนด่างโอก่อนที่จะฟังเพลงเยมาตาช่วยไฟเนาะเยิมชนะยันนั้นช่วยฉันช่วยจะหนีมาเนี่ยก็นินตองเนาะตองเจ้าน่ะล้อมปันนิมาเนาะหาเต้าเป็นมาเลยตอนที่ช่วยตายว่าไม่หมั่งกับไม่สิ้นเล่นมันจะช่วยติงลายนินก้องเหี่ยวนี่ยมาเหี่ยวแม่มิ้นเนาะแม่มิ้นเนาะทุกเสียงเจ๋ยหิวเจียนที่นี่ก็เหี่ยวแม่มิ้นเนาะเรือนี่บัวนี่ก้องนี่เหี่ยวน้องมะลิเนาะหาเต้าแม่มิ้นทวารทับเต้าว่ามาช่วยไฟกว่าเสียนะเหี่ยวน้องมะลิหน่อยนะลูกสาวตามหาแม่นะคะ ชื่อน้องมะลินะคะอยู่ที่ข้างเวทีนะคะ เชิญมารับบุตรหลานของท่านได้ค่ะเชิญพบกับนักร้องอิวเมียนนะคะเชิญค่ะนักร้องอิวเมียนนะครับเราพบกับนักร้องอิวเมียนมีไหมครับนักร้องตอนนี้นักร้องน่าจะได้ที่ละมั้งมีไหมครับตกลงมีนักร้องมาไหมถ้าไม่มีนักร้องมาผมจะประมูลแล้วนะเพราะว่าผมยังมีเขาควายอยู่ที่จะประมูลต่อมีไหมคะแนนจากคณะกรรมการมีนักร้องมาไหมครับพร้อมเลยไม่มีนักร้องมาประมูลเขาควายนะครับเขาควายหลังจากประมูลเสร็จเราจะประกาศหลังจากประมูลเสร็จเราก็จะประกาศผลแล้วมีทั้ง Popular Vote ว่าใช่ Popular Vote ก่อนเลยแล้วก็ชนะเลิศอันดับ1ทุกคนที่รอคอย2 3จะมี4ท่านที่ได้รางวัลในคืนนี้ว้าวนะครับเวลาที่เรารอคอยใกล้จะมาถึงแล้วนะครับแต่ตอนนี้เราขอประมูลเขาควาย5 นาทียาพวนนะยาพวนแอกวางศูนย์เป็นหมวต่อยแปลงออดเป็นหมวต่อยเยียเถานะประธานมนตรีอีหมวนนายงวยฮัตติวอีจันน้ำมุยได้บัวไม่หุงจาแต่ถึงยานบัวอีหมวนนายจู่ต่อกันนายตายหมายปุ่นมวยบัวเซียวยานตายคอยน้ำมุยอีจันนายเขาก้องนะบัวหลอมตุยานตายนะแต่จู่อีอย่างนะให้ดอทป้นเนี่ยไม่บัวนะอยู่ว่าให้สมนำงานชวนหรอแองไม่บัวมเถงที่บัวประมูลนะอยู่ว่าให้ดอทป้นเนี่ยใช่ไงดอทป้นนะไปต่อเขาไว้อะไรเขาก้องหรือว่าจัดหรือดอทป้นนะตีอย่างนะบัวหลอมตุเจ้าภาพมาหรอเจ้าเฮให้ข้างไหนหรือนะบัวก็หลอมตุเจ้าภาพนะบัวตุกวางต่อยข้างไหนเจ้าเฮให้ข้างไหนข้างไหนข้างนอกอีหมวนนายอาจังว่าบัวอดีตว่าประธานมูลนิธิว่าเฮียสมชายลุงรัชตะวณิชว่านินมาน้อมงจองเนาะอาชิงวิทโหนินใต้ประมูลก็ว่าบัวเบียนหัวต่อยว่าแกงตัวฮบติ้วแกงกวินบดเจียงี้นะก็จะชอบทำบัวกวินแต่ละตังบัวสูงหัวช้ำมาละก๊อบจัดเลยนะอาจังมาเมียนก้องเองเหี่ยวต่อใต้ประมูลจุนนะว่ามาเมียนดงเงยนะขนาดนั้นเซ่งงจองไหนเซ่ตุ๊กต่อฝาประธานตุ๊กต่อฝาน้องมงจองและตังบัวไหนกากองสุยุงประมูลเริ่มต้นที่ราคาอีวันเจียนนินเสงงจองธรรมดาเสงงจองธรรมดาสุยุงเพราะว่านี่อันเจียนยุงนินไม้พลอยแองไม้รูปมังกรนินมาเจ
จะหุงพูดไม่ได้จะหุง จะหุง หรืออันเจนพลอยเนี่ยเป็นอัญมณีอ่ะเจียนเจียนน่ะงงจองน่ะโลหอยบัวเปียวตะปูงวัวบัวเย่เปลี่ยนหุงอ่ะหรือว่ากัดเจียมเย่กันจองแต่ปนบัว12ตระกูลแซ่เมียนเจียมเย่ฟิงเมียนต่อเย็บเปียวตะปูงบัวจีแต่ต่อจุงต่อได้งงจองแต่เปี้ยมจองเหวลุงเหวฟู่เหวโลอ่ะบัวเปี้ยมจองน่ะมันจะต้องเปี้ยมจุนเมียนเปียวมันจะให้นายโอเป็นบัวต่อยกระเป๋าบัวเปี้ยมจองน่ะบัวเปี้ยมบัวเหวฟู่เหวโลเหวลุงเหวเดานินหมายว่าที่มาที่ไปขนาดโอเคหรือนะอีหมวนบัวเริ่มต้นประมูลที่ราคา 25,000 เริ่มต้นที่อีวันอีวันในราคาต้นทุนเขาต้องบัวปุนอีวันนะมูลนิธิตุ้ยหนองบานอีเวอร์อีเต่าฝาได้จกงฟรีอีหมวนนะเพราะว่าในต้นทุนอีวันประมูลตุ้ยอีวันนะปุนเฮียสมชายสิ่งเนี้ยแต่นี่จ่ายว่าจะหุ่งจ่ายว่านี่เงี้ยว่าพลอยละหายว่าเลยนะเขาต้องเจียด่างอีวันฟาร์มิงนะยูวที่ตายตุ๊เตะแต่เปลี่ยนนะสมทบมูลนิธินะคอยน้ำบุยขนาดไหนยูวัวอ่อยคอยน้ำจัดสินนะคอยนะอีวันเช็ดออกเป็นหัวต่อยคอยอีวันเช็ดออกประธานเจ๊ยังสะอังมาเจนยานเนี่ยมาเจนพลอยมาเจนยานเนี่ยมาเจนพลอยเลยมาเจนยานมาเจนจุงขนาดนะยูวัวคอยนะอีวันเช็ดอีวันเนี่ยยูวัวจะกงฟรีเหมือนกิ้งตุ้ยน้ำบ้านนะฝาแต่ขนาดนะประมูล27,000ครับใครสนใจยกมือขึ้นครับอีวันเช็ดอีวันเช็ดสิงห์น้ำจองว่าสิงห์น้ำจองว่าเอากะฮัตตาซุงปัวฮัตตาโหนงอีวันเช็ดบัวส่วนมิงมิงเปี้ยมเหวลุงเหวดาวเหวจินเหวย่านเป็นฟุเป็นโลแน่นอนอีวันเช็ดมากะฮัตตาซุงปัวเยี่ยมหายเยี่ยมหายอย่าปุ้งอีวันเช็ดมาเจนยานมาเจนพลอยมาเจนจะหุงตาสัญลักษณ์นอมจองนายขนาดมากะเต้าหนงอีวันเช็ดอีวันเช็ดส่งปัวอีวันเช็ดเยี่ยมหายปุงส่งปัวโอเคปัวอยู่ไหนนายอีวันเช็ดหมายคนประมูลแล้วนะครับโต๊ะแรกเยี่ยมด่างนายอาจารย์ว่าชีใดเจียมผมตรงนู้นชีใดตียังก็อีวันจ้วนเราบัวเจ้าเหรอตรงนู้นชีใดอีวันเช็ดอีวันเช็ดเต้าสู้อยู่ไฟฝ่าวอีวันเป็ดฝ่าวอีวันเป็ดอีวันเป็ดเต้าสู้อยู่ไฟฝ่าวอยู่จุดอย่าชินฝ่าวอย่าชินไม่ไฟอีวันเป็ดช้ำฝ่าวอย่าชินปุ้นใบบัวช้ำฝ่าวอย่าจุดชินนะฟอมโอเคเจ้าของแบรนด์ซีเซลปุ้นอีวันเป็ดเต้าแข่งนี่เต้าแข่งนี่อีวันเป็ดตัวอย่างย้ำด่างแต่อีเต้าย้ำด่างจริงอีวันเป็ดเต้าปุ้นอีวันจั่วเต้าปุ้นอีวันจั่วเต้าก่อจังว่าดินสูงวะเต้าก่ออีวันเป็ดเต้าอีวันเช็ดเต้าอีวันเป็ดปุงสู้เนี่ยฮะอีวันจัวอีวันจัวฮัตเต้าปุ้นปัวหวานตะมิงฮัตเต้าปุ้นปัวหวานตะมิงฮัตเต้าสู้ชนะนี่ตะมิงก้อยหมายสวนปัวหวานนายนี่เจ้าของขนาดนี้เป็นเจ้าของนี่ต่อแต่ประมูลป่ะนี่หมายสวนปัวหวานเจ้าของนะครับซื้อคืน 30,000 ใครสู้เจ้าของไหมครับแสดงว่าเจ้าของกล้องมูลค่าต้องเยอะกว่า 30,000 แน่นอนถูกต้องไหมครับนี่ยังมูลค่าเก่าช้ำปัวหวานนั่นไงเจ้าของนินหมายส่วนฮัตตาปุ้นปัวหวานเย็ดตอมิงฮัตตาปุ้นปัวซีเซลครับปัวหวานเย็ดฮัตตาสู้ปัวหวานใหญ่ตอมิงเอ้า 32,000 ยกมือครับปัวหวานใหญ่สู้ปัวหวานใหญ่สู้ปัวก่อสู้จะไฟก่อสู้จะไฟปัวหวานใหญ่สู้ปัววันเย็ดเอ็งช้ำตุสินนะทำตุสินนะกิ่งตัวอีสุนะเอ้าปัววันเย่ไม่ไฟไม่อยู่สาวเอ้าปัววันเย่ไม่ไฟไม่นะปัววันเย็ดนับ1ครับปัววันเย็ดนับ1ไม่ไหมปัววันเย่ไม่ไฟมาอยู่ไฟเมียนมือต่อยเมียนมือต่อยไม่ไฟปัววันเย็ดนับ2ครับปัววันเย็ดนับ2ละถ้าเต่าสู้อีกไฟมีใครจะสู้อีกไหมครับ 31,000 บาทนับ2แล้วนะครับมีใครขึ้นอีกไหมครับ 32,000 ยกมือนะครับ 32,000 ยกมือเลยไม่มีใช่ไหม 1,000 บาทนับ3ครับผมโอเคเชิญครับเชิญมารับบนเวทีบริษัทซีเซลบริษัทเสียทิวนะครับท่านอดิศักดิ์ลุจิ
ธีรโชตนะครับท่านก็เมื่อกี้เป็นผู้สนับสนุนนางงามไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รับประมูล ขออนุญาต นะครับ เชิ เขา ญ ควาย เฮียสมชายขึ้นมาด้วยไหม เชิญครับเชิญเฮียสมชายมามอบด้วยตัวเองเลยนะครับนี่ ก ครั อบ งตัวตามเป็นตุ้ม ได้ยังตายยัง ตัวตาเนี่ยออกตัวตาเนี่ยรบกวนเชิญขออนุญาตเชิญเฮียสมชายขึ้นบนเวทีหน่อยครับ อ๋อนี่ก้องว่าจองอันว่าเชียร์อย่างเนาะ อ๋ออันว่าเชียร์ ว่าเชียร์อย่างขนาดนะฝากด้านตะกัวมาให้หน่อย แอมเป็นยุงขนาดเป็นยุงให้ตังนินมาหมั่นมิงรับจากเฮียสมชายข้างนอกแหลงจริงช้าโมแหลงจริงนะว่าเฮียทิวแหลงจริงเฮียทิวเจ้าของแบรนด์ซีเซลอีห้อยแหลงจริงยูว่าอีเต่าตาจุ่มบัวมันต้องกวาดยูเพียนะอีเหมือนครั้งสุดท้ายมันต้องแกงยูว่าอีเต่ายูว่าแต่หลอดสิ้นหลอดยานคอยน้ำบุยแหลงจริงช้าโมมี ป ประ ระ กาก า ศ ศ โทรประกาศตั้งหาเต้ากระเป๋าดอทแต่ซิปว่าแต่ซิปหน้าเวทีแล้วกันกระเป๋ากระเป๋าแต่จริงซ้ำเท้าเจ้าโหบัวตู้หิวกองให้เตาให้ตู้เสียจ่วยเงี้ยนิ้งยำอีหมวนท่านไหนโทรกองติดเตียนจริงใหญ่ฮัตเต้าตู้ไหนนอมนิ้งแฟชั่นเลิศเซตู้ยานเหยียดหวันบาสเองชาวสายสะพายชาวเหยียดนอกเหยียดต๊อบย่างเหยียดต๊อบย่างเร็วฮัตเต้าตู้ตะเหนียวเต้าเซตู้เสียสินบาสชาวสายสะพายชาวเหยียดต๊อบย่างฮัตเต้าตู้ตะฟามุเต้าเซเองตู้ยานยาสินบาสชาวสายสะพายชาวต๊อบย่างเลียวแองไม่น้อมรางวัลเซขวัญใจยิวเมียนแฟมิสป๊อปล่าโหวตตุ๊บยาซินบาสเฉาสายสะพายเฉาต๊อบยังไอเซจริงใหญ่ตรงสิเต่าตุวะโอ้ยเสียง Những hái đau nhiều bé yêu miền những hái đau nhiều máu miền dù phố buồn buồn miền múa tao tao để đâu quan buồn miền dù ตอนนี้นะคะเราจะประกาศผลขวัญใจยิวเมียนหรือว่าป๊อปปูล่าโหวตก่อนผลอยู่ในมือเราแล้ว โอ้จังเมียนยังต้องตรงนั้นตรงไม่บัวเอาตรงเอาบัวอย่าจู้งหมายพวงมาลัยปูนว่าบัวสาวเยี่ยมไหนให้เต้าทำเสร็จตู้ไหนนอมนิ้งเหมือนกันน้ำมันช่วยจะไปจากบัวต้นไม้ ใจ ช้ำ ผลประกวด Miss Ilmian International ชนะเลิศไม่ใช่ชนะเลิศหรอกมันแบบชนะเลิศจากขวัญใจขวัญใจอิลเมียน Miss Popular Vote ได้แก่M10นางสาวน้ำฝนบุญคำน้องเหมยงิ้งค่ะขอเชิญขึ้นเวทีเลยนะครับ นายเซขวัญใจอิลเมียนมิสป๊อปปูล่าโหวต2025น้องอเมนะคะเป็นผู้เชิญรางวัลขอเชิญเจ๊ก้อยนะคะดอยซินเวอร์เป็นผู้มอบรางวัลให้กับขวัญใจอิลเมียนค่ะรางวัลขวัญใจอิลเมียนเงินสด 5,000 บาทการตั้งฟังเรียงแห่งไม้สายสะพายจัดเจ๊มีดอกไม้และสายสะพายด้วยนะครับขอบคุณเจ๊ก้อยพิมพรลูกรัชตะวานิชนะคะ
จากบริษัทดอยซิลเวอร์แฟคทอรี่จำกัดอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ สายสะพายค่ะ สายสะพาย ผู้เชิญรางวัลคือน้องเกาหลีกับน้องอเมนะคะ น้องอเมดาวติ๊กต็อกนะคะ และน้องเกาหลีเป็นนักร้องอิวเมียนเสียงหล่อ คนก็หล่อนะคะก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ บัวสองเมียนเยนิ้งสองเมียนเยตรงอื่นเยนิ้งตรงนั้นก่อนนินตู้พวงมาลัยช้ำเจียวเต้าปรบมือหน่อยครับ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ ยังมี เชี ช่ ย อ ร์แล้วก็รักน้อง มีช่อดอกไม้ นะคะ ใหญ่ๆด้วยนะครับ ให้น้องยืนอยู่บนเวทีก่อนนะคะ และต่อไปขอเชิญสาวงามทั้ง3ท่านนะคะขึ้นบนเวที บัวตาเสียจวยอ๋อตาเทียงอ๋อฟ้าเสียงหรอเยี่ยมเลยตื่นเต้นใช่ไหมครับตื่นเต้นใช่ไหมครับรองชนะเลิศอันดับที่2ได้แก่ M02 นางสาวเหมยก้อยแซ่เตินน้องเหมยก้อยขอเชิญท่านประธานใช่ค่ะให้นักสาวงามเดินก่อนนะคะขอเชิญท่านประธานมนตรีนะคะ เป็นผู้มอบรางวัลให้กับสาวงามค่ะ เงินสดจำนวน 5,000 บาทพร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้ค่ะ เชิญประธานมนตรีค่ะประธานมูลนิธิยูมินไทยค่ะเป็นผู้มอบรางวัลเงินสด 5,000 บาทสายสะพายพร้อมดอกไม้ไหมครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณท่านประธานมนตรีประธานมูลที่อิวเมียนไทยเป็นอย่างสูง ปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม ต่อไปนะคะเป็นชนะเลิศนะคะ ขอเชิญสาวงามทั้งสองท่านกลางเวทีเลยค่ะ ระหว่าง M04 กับ M05 นะคะเบอร์ติดกันเลยนะคะให้ทั้งสองจับมือด้วยกันเลยก็ได้ค่ะ สองคนที่จับมือนะครับ เพื่อจะ ตื่นเต้นน่าดูนะครับ ลดความตื่นเต้นน้อยลงเนาะ ใช่ แล้วจะประกาศผลผู้ชนะเลิศนะคะ ผู้ชนะเลิศก่อนนะครับ ชนะเลิศมิสอิวเมียน 2025 ได้แก่ ได้แก่ M04 นางสาวพินิดาตระกูลพิทักษ์กิจหวงโฝนี่เองค่ะ ขอเชิญคุณนงเยาว์เนตรประสิทธิ์เป็นผู้มอบรางวัลนะคะ เงินสดจำนวน 10,000 บาท พร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้ค่ะ เดินนะครับ เดินโชว์ก่อนก็ได้สาวงามเดินโชว์ก่อนครับซึ่งนั่นหมายความว่า M05 นางสาวเหมือนฝันเต็มจิรวัตรได้รองชนะเลิศอันดับที่ 1 อีหยังกับเบอร์ใหญ่มิสอิวเมียนอินเตอร์เนชั่นแนล 2025อ๋อเสียจวยตรงตูนิ้งเต้าไหน M04 อ๋อนางสาวพินิดาตระกูลพิทักษ์กิจน้องหวังโฝ ขอขอบคุณคุณนงเยาว์เนตรประสิทธิ์เป็นอย่างสูงค่ะ ต่อไปนะคะ ขอเชิญคุณวิชุดานะคะ เป็นคุณวิชุดาเป็นประธานกองประกวดสาวงามในปีนี้นะคะค่ะเชิญน้องเหมือนฝันนะคะมอบรับรางวัลค่ะนี่คือรองชนะเลิศอันดับที่ 1 M05 นางสาวเหมือนฝันเต็มจิรวัตรนะคะนาวิมอบให้เหมือนฝันนะนาวิมอบให้เหมือนฝันใช่เมื่อกี้นั้นของคนนั้นน่ะค่ะผู้มอบรางวัลเป็นคุณวิชุดาประธานกองประกวดธิดาอิวเมียนในปีนี้เงินสด 7,000 บาท พร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้ตู้ตัวเย็นเต้านะนะตู้เสียชินอ๋อตู้ยันเสียชินสายสะพายอันสาวตู้อย่าตอบยังอ๋อ เดี๋ยวหลังจากนี้เราขอเชิญคณะกรรมการทั้ง 7 ท่านร่วมบันทึกภาพกับสาวงามนะคะแล้วก็ท่านประธานมูลนิธิอิวเมียนไทยด้วยค่ะขอเชิญบนเวทีนะคะบันทึกภาพกับสาวงามทั้ง4ท่านแล้วก็เชิญสาวงามทั้งหมดนะคะขึ้นบนเวทีค่ะ
ซึ่งสาวงามที่ไม่ได้รางวัลทั้ง4ท่านจะยืนด้านหน้ากับพร้อมคณะกรรมการ แล้วก็สาวงามที่เหลือ6ท่านยืนแถวที่2นะคะ จงเสียจุยอ่ะแต่ว่าฝานะเวทีโอ gặp chuyện buồn yêu chào buồn miên hoa bao muôn nhân du yếm hai đau nhìa bé yêu miền yếm hai đau nhìa hỏi báo miền du phố buồn buồn miền múa tao tao thành đâu quan buồn miền du สาวงามสี่ท่านที่ได้รับรางวัลอยู่ด้านหน้านะคะ สาวงามทั้ง4ที่ได้รับรางวัลยืนข้างหน้า ให้ถือรางวัลที่ได้พร้อมช่อดอกไม้นะคะ พร้อมคณะกรรมการตัดสินในค่ำคืนนี้นะคะ เป็นที่น่าพอใจมากแล้วก็กรรมการของเราต้องขออภัยนะคะหากผิดพลาดประการใด แต่ท่านเป็นผู้ที่ทรงคุณวุฒิจริงๆค่ะไม่ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรท่านสามารถแก้ปัญหาได้นะคะขอชื่นชมกรรมการชุดนี้จากใจจริงๆค่ะ mây cũng mây dầm Thái Quốc, mây cũng mây dầm Lào Quốc, mây cũng mây dầm Mỹ Quốc, USA, living in America, we are the Union Phim, như hỏi của ta buồn to, bao miền du, mây cũng mây dầm Phá Quốc, mây cũng mây dầm Trung Quốc, mây cũng dầm Việt Nam Quốc, Đông Hải Quốc, even in Canada, we are the Union Phim, như hỏi của ta buồn to, bao miền du. ขอขอบคุณสาวงามและคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเชิญสาวงามลงเวทีแต่ขอสาวงามที่ได้รางวัลทั้ง4ท่านยืนบนเวทีก่อนนะคะถ่ายภาพด้วยกันก่อนนะคะซึ่งสาวงามทั้ง10ท่านเขามาด้วยใจนะคะใจรักเขาคือก็มีหน่วยงานสนับสนุนบ้างบางท่านก็มาด้วยใจล้วนๆนะคะเราก็ขอบคุณสาวงามทั้ง10ท่านนะคะที่ท่านได้แสดงศักยภาพของท่านให้กับพวกเราได้เห็นนะคะแหล่งจริงบัวเสียจ่วยอย่าจุ้งเจียบเตาน้ายแหล่งจริงเป็นหมัวต่ออย่าจุ้งตรงลมจอยสาวเจียนอีหมวนตายแน่นอนวุยนบัวอย่ากิ่งไม่เหี้ยวแต่สาวเจียนแน่นอนวุยกิ่งแหล่งจริงช้ำให้ตั้งบนตูแกงจวนจากนายแองไม้คอนเสิร์ตของบัวเยอิวเมียนตูแกงควางจวนหยันเปิ้ลเลยมาเหมือนกันจวนแบบตัวยังตั้งบัวแองไม้นักร้องป่าจุงเจียเตาเนี่ยเรียนนั่นดีกว่าตั้งเดี๋ยวมาแสดงสดมีช่างกล้องนะคะขอภาพสาวงาม1 2 3ยืนด้านหน้าค่ะแล้วก็เอาป้ายออกด้วยนะครับเอาป้ายออกด้วยค่ะถือดอกไม้ไว้ก็ได้ค่ะเอาป้ายลงขอประกาศนะคะน้องพัดมือกลองเชิญหลังเวทีด้วยค่ะ发这哦，那发这那哦，他大概发这那哦，主人都准标啊，那版มันตัดจ้อนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาถ่ายรูปนะครับระหว่างคนที่ได้รับรางวัลนะครับน้องพัดนะครับมือกลองนะฮะเชิญหลังเวทีนะครับผมน้องพัดนะฮะมือกลองจะเป็นการแสดงสดนะคะพี่ๆน้องๆเมียนโมตอมตุ๊กแกมสวนโอก่อนที่จะมีการแสดงสดนะครับก็จะมี
พี่คนหนึ่งนะครับที่จะมาร้องเพลงร้องไหมครับ สำหรับในค่ำคืนนี้นะคะ หน้าที่ของดิฉันก็จบลงเพียงเท่านี้ หากที่ผ่านมาพูดหรือว่ามีสิ่งใดขัดตกบกพร่อง ต้องขออภัย และจะนำติชมได้นะคะ จะนำกลับไปปรับปรุงใหม่ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเสียงตบมือให้กับพิธีกรทั้งสองด้วยนะครับ เรายังมีความสุขต่อเนื่องนะครับ อย่าเพิ่งกลับนะครับทุกคนประกาศนะฮะตอนนี้ เกิดอุบิเหตุนิดหน่อย กระเป๋าสีเขียวที่วาง